คุณพิธีกรนะครับเป็นท่านผู้บริการสถาบันวิทยาการศึกษานะครับท่านคณาจารย์นะครับเจ้าหน้าที่นะครับผู้นำชุมชนท่านคณะที่มาจากกศนนะครับทุกอำเภอ16อำเภอของอยุธยาท่านปราชญ์ชาวบ้านท่านภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับคณะของหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับที่ได้มาในพื้นที่ของบ้านที่กระโปรงที่นี่นะครับเจอแกก่อนเลยตั้งแต่ต่อรองราคาเลยใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่บอกเที่ยวมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับอันนี้จะบอกว่าวันนี้นะครับ16อำเภอของอยุธยานะครับถ้าดูจากสมุดที่ได้รับการเข้ามาตรวจเยี่ยมและเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยนะครับก็จะเห็นหลายคณะที่มาก็เชื่อว่าในที่นั่งอยู่ที่นี้นะเห็นหน้าคุ้นๆนะครับหลายท่านอาจจะมาแล้วนะครับไม่ว่าตั้งแต่สมัยท่านผู้ใหญ่ทวีมนทานะครับซึ่งก็เป็นน้าชายผมเองนะครับแล้วก็มาสมัยที่ผมเข้ามารับตำแหน่งที่นี่ต่อแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานะครับที่เราจะได้อยู่ด้วยกันนะครับคุยกับท่านผู้ช่วยอาจารย์และท่านผู้ในการแล้วบอกว่าเราอยู่ในการถึงเที่ยงหรือผ่านเศษสรุปนะครับถ้าถูกใจอยู่มาถึงเย็นเลยก็ได้นะครับหรือค้างที่นี่ก็ได้นะครับแต่ไม่มีที่พักให้นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับวันนี้ผมบอกว่ารู้สึกประหม่าเลยนะครับได้คุยกับท่านผู้ในการเมื่อกี้นะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้ปราบภูมิปัญญาชาวบ้านทั้ง16อำเภอครับเป็นตัวแทนทั้งอาจารย์จากกศนนะครับเข้ามาเนี่ยนะครับผมเองบอกว่าเอาอะไรนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนศึกษาดูงานผมไม่ใช่แลกเปลี่ยนในดีกว่าเขาบอกว่าบ้านที่กระโปรงเองเนี่ยนะครับเราได้ใช้ภูมิปัญญานะครับใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการแล้วเนี่ยกว่า 18-19 ปีนะครับเราเริ่มใช้ตั้งแต่ปี2536บ้านที่กระโปรงที่นี่นะครับถ้าบอกว่ามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงนะครับถ้าเรามาจากบ้านนานครนายกใช่ไหมครับมาจากหินกองจากเห็นว่าชุมชนมันเป็นเมืองหมดแล้วแต่บ้านที่กระโปรงที่นี่ในพื้นที่2 ตารางกิโลเมตรมันยังเป็นสังคมชนบทที่คงความเป็นชนบทเกษตรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในพื้นก็จะเห็นนะครับเราได้แรงบันดาลใจได้แนวคิดจากไทยนะครับจริงๆก็ได้จากภูมิปัญญาจากปราชญ์ชาวบ้านจากผู้นำทางธรรมชาตินะครับมาขับเคลื่อนในครั้งแรกเท่านั้นเองแต่ก่อนที่เราจะได้คุยกันนะครับก็ต้องแนะนำตัวเพิ่มเติมครับซึ่งเราจะได้คุยกันได้นะครับผมว่าสนุกขึ้นนะครับสนุกขึ้นในเวลาที่อยู่ด้วยกันนะครับผมชื่อสมหมายเกศแก้วนะครับหลังจากที่ศึกษาจบนะครับจบวิชาแค่ปวสนะครับตอนนี้กำลังทำปริญญาอยู่นะครับก็โดนบังคับเรียนอยู่ทำไมต้องบังคับเรียนด้วยไม่รู้เนาะนะครับจบปวสเสร็จนะครับก็สอบเป็นเจ้าที่นะครับของการบริหารส่วนตำบลปากขัดนะครับก็เป็นเจ้าที่ธุรการหลังจากนั้นได้ลาออกมาเป็นสมาชิกสภาการบริหารส่วนตำบลปากขัดนะครับแล้วก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับประสบการณ์ด้านอื่นนะครับก็เป็นผู้นำทุกเรื่องนะครับเป็นอาสาสมัครเป็นกลุ่มเยาวชนที่ทำงานกับทุกกลุ่มนะครับแล้วก็ในส่วนของตำแหน่งที่รับผิดตอนนี้นะครับในการช่วยเหลือนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงที่นี่ก็เป็นประธานศูนย์เรียนรู้นะครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจุดนำร่องของจังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็รับตำแหน่งประธานศูนย์เรียนรู้โครงการเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับของอำเภอบ้านนานะครับรักษาการแทนท่านนายอำเภอนะเพราะอะไรนะเพราะว่าอำเภอบ้านนาในจังหวัดนครนายกที่นี่นะครับนายอำเภอจริงๆแล้วจะมาอยู่กันไม่เกินปี2 ปีก็จะย้ายนะครับตำรวจมาจับงานเรื่องนี้ยังไม่ทันถึงเอกสารครบเลยแก้ไขอีกแล้วนะครับก็เป็นจังหวัดที่มันเป็นเรื่องผ่านนะครับเราใช้คำว่าเรื่องผ่านเพราะนั้นก็เลยรักษาการนะครับตอนนี้เราบอกว่าประสบการณ์นั้นอื่นเนาะที่เราจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับก็ทำงานในกลุ่มของงานต่างๆนะครับแล้วก็เป็นประธานนักเรียนโครงการเยาวชนแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นภาคการจัดการเกษตรที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเมืองฟุกุชิมะนะครับที่มีโรงงานไฟฟ้าอยู่นะผมก็อยู่ภาคเกษตรย่านด่วนนะครับก็ได้ความรู้เรื่องการจัดน้ำอะไรบ้างมีประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศภูฏานนะครับภูฏานนะครับไปกับมูลที่ใช้แม่นากับกสนะครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความสุขมวลรวมนะครับตอนนี้ก็บอกเป็นรูปแบบในการประเมินหมู่บ้านชุมชนนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยวจะมีการประเมินความสุขนะครับมวลรวมชุมชนลงไปนะครับให้ท่านได้ประเมินหมู่บ้านของท่านอีกนะครับตอนนี้ก็ออกเป็นรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำตัวไปแล้ว5 นาทีเนาะเวลา30 นาทีจะเล่าเรื่องอะไรนะครับทีนี้เราบอกว่าเรารู้จักกันแล้วนะครับทุกคนต่างผ่านประสบการณ์การทำงานที่ค่อนข้างจะสูงกับชุมชนบางท่านที่รับทราบข้อมูลก็คือมีศูนย์อยู่แล้วนะครับเป็นศูนย์ที่ถ่ายทอดเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับท่านบอกว่าเมื่อวานได้คุยเรื่องคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงกันแล้วมีศูนย์แล้วท่านดำเนินการที่ช่วยเหลือคนในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับความรู้ที่ท่านมีประสบการณ์ที่ท่านทำให้กับคนทั่วไปได้นำไปปรับใช้ไปยุใช้ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวชุมชนบางท่านก็บอกว่าไม่มีศูนย์แต่อยู่ในชุมชนนะครับมีลักษณะความโดดเด่นที่เป็น
ใช้ได้ถึงบ้านนะครับใช้บ้านตัวเองใช้แหล่งเรียนรู้ตัวเองใช้กลุ่มตัวเองในการที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มีเกี่ยวกับเรื่องปัญญาสิ่งพอเพียงให้กับบุคคลที่ได้เรียนรู้นะครับบ้านทุ่งกระโปรงก็เช่นเดียวกันนะครับเราเป็นชุมชนเล็กๆที่บอกว่าเวลาที่คนเข้ามาทุ่งกระโปรงนะครับบางทีเจ้าหน้าที่ติดต่อบอกว่าถึงทุ่งกระโปรง3แล้วนะครับไปทุ่งกระโปรงไหนเข้ามาทั้ง9ทุ่งกระโปรงเนี่ยนะครับถ้าคนจริงๆคนขับรถผ่านจะบอกว่าทุ่งกระโปรงก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับจริงๆไม่มีอะไรจริงเนาะมีแต่ต้นไม้นะฮะทุ่งนาก็ไม่เหมือนที่ยาที่ซ้ำนะครับเราบอกว่าในความไม่มีอะไรเนี่ยนะครับมันมีสิ่งที่สามารถเก็บเป็นเก็บได้700ได้นะครับในสามารถจะมีได้เราลองมาดูว่าถ้ามาจาก16อำเภอนะครับ16หมู่บ้าน16ชุมชน16ศูนย์เรียนรู้นะครับทั้งเจ้าที่กศน.เองนะครับที่มีบทบาทหน้าที่ที่ลงไปช่วยในการส่งเสริมการจัดการความรู้ให้กับชุมชนนะครับวันนี้นะครับผมใช้สไลด์ตัวนี้นิดนึงนะครับบ้านทุ่งกระโปรงเนาะเข้ามาท่านก็เห็นแล้วว่าคำว่าทุ่งกระโปรงมันเป็นกระโปรงผู้หญิงเลยนะครับอันที่จริงแล้วมันเพี้ยนมาจากคำว่ากระโปรงกอไก่สนามกระโปรงปอปลางงกระโปรงตัวนี้คือกระบอกไม้ไผ่ที่ใช้จบอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ให้เกิดเสียงดังเพราะอะไรนะครับที่นี่คนที่มาอยู่นะครับชนท่าแรกหรือชาวบ้านจริงๆที่มาอยู่พื้นเพตรงนี้นะครับเป็นชนชาวมอญนะครับชาวมอญที่มาเลี้ยงช้างที่นี่นะครับเราบอกว่าเราเป็นพื้นที่ที่ติดกับแนวเทือกเขาใหญ่ที่ราบลุ่มนะครับเป็นป่าทึบในอดีตนะครับถ้าเมื่อประมาณ46ปี47ปีที่แล้วรุ่นคุณพ่อผมมาหักล้างถางผมที่นี่เป็นป่าทึบอยู่นะครับเราบอกว่าที่นี่เนี่ยทำไมเป็นบ้านทุ่งกระโปรงกระโปรงตัวนี้คือไม้ไผ่ที่เจาะรูและใช้เคาะให้เกิดเสียงดังที่นี่จะมีห้อยบ้านผมใช้ห้อยนะบางบ้านบอกอย่าใช้ห้อยนะเกี่ยวใช้คำว่าคล้องหรือแขวนอยู่หน้าบ้านนะครับเพราะเราใช้เคาะเพื่อเตือนชาวบ้านที่นี่นะครับเตือนทำไมที่นี่นะครับถัดจากเราไป2หมู่บ้านจะมีข้อช้างเก่าเรียกว่าข้อช้างบ้านนานะครับซึ่งอาจารย์ขาวจากวิทยาวิทยาก็ลงมาช่วยงานเป็นข้อช้างที่บอกว่าช้างที่เขตนครนายกเวลาที่จะลงไปยังพเนียดนะครับจะมีการคัดครั้งแรกก่อนที่นี่ก็คือคัดที่ข้อช้างบ้านนาเวลาช้างที่ลงเขาใหญ่เขตนี้นะครับก็จะผ่านร้านทุ่งกระโปรงนะครับพอไปถึงข้อช้างเสร็จเขาเลี้ยงอยู่บริเวณนี้เราจะเข้ามาหากินในบริเวณนี้ก็ใช้กล่องใช้กระรอหรือกระโปรงตัวนี้เคาะนะครับไล่มันหรือเตือนมันนะครับส่วนเวลาที่คัดแล้วนะครับตัวไหนที่ปล่อยกลับนะครับใช้คำง่ายๆเลยนะครับตัวไหนที่ปล่อยกลับเชือกไหนที่ปล่อยกลับเขาก็จะกลับมาจะปิดสะบัดเพราะนั้นเราก็ใช้กระโปรงตัวนี้เคาะนะครับเพื่อจะบอกเขาเตือนเขาและเตือนชาวบ้านด้วยกันเราก็จะมีตัวนี้แขวนใช้คำว่าแขวนก่อนนะครับเพราะว่าแขวนอยู่หน้าบ้านทุกบ้านเขาเรียกว่าบ้านทุ่งกระโปรงนะครับต่อมาเป็นภาษาเขียนภาษาราชการสิ่งที่เราใช้ก็เลยเปลี่ยนเป็นคำว่ากระโปรงนะครับซึ่งเราก็ใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับมีการขอจดเปลี่ยนนะครับในผู้ใหญ่บ้านรุ่นผู้ใหญ่ทวีแต่ว่าเนื่องจากบางส่วนนะครับกระโปรงตัวนี้ไปอยู่ในแผนที่ทหารแผนที่ต่างๆเนื่องจากพื้นที่เราติดกับพื้นที่พระราชกิจการกองทัพบกนะครับเราก็เลยบอกว่าระยะใช้ตัวนี้ไปก่อนเพื่อจะให้กับสอดคล้องกับเรื่องของระเบียบเอกสารนะครับเรารู้จักกันแล้วนะครับลองดูต่อไปบ้านทุ่งกระโปรงดูง่ายๆนะครับท่านก็มองกลับไปที่ชุมชนของท่านหรือหมู่บ้านท่านดำเนินการอยู่และท่านก็ช่วยเหลืออยู่บ้านทุ่งกระโปรงนะครับเป็นพื้นที่สีเหลืองข้างในนะครับเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าวันนี้เรานั่งอยู่ตรงกลางของหมู่บ้านเลยนะครับพื้นที่บ้านทุ่งกระโปรงมีทั้งหมด 1,262 ไร่นะครับน้อยนะบางคนบอกมาอย่างนี้อยุธยาทำนา3 เจ้าพันกว่าไร่แล้วบ้านทุ่งกระโปรงนะครับ 1,262 ไร่นึกภาพบ้านเราให้ออกก่อนนะครับบ้านทุ่งกระโปรงเช่นเดียวกันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าถนนลาดยางเส้นนี้ผ่านกลางหมู่บ้านตลอดแนว 1,800 เมตรนะครับห่างไปด้านหลังท่านนะครับทิศตะวันตกไล่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวงงเนาะตะวันตกด้านหลังห่างไปประมาณ800 เมตรจะไปชนกับคลองพระนานะครับคลองพระนานี้รับน้ำจากน้ำตกหลวงอีจกนะครับแล้วก็ด้านหลังผมนะครับถัดไป800 เมตรที่เดียวกันจะไปชนกับคลองห้วยถากนะครับรับน้ำจากน้ำตกสลัดใดเขตนะครับจังหวัดนครนายกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราให้มองตรงนี้ว่าพื้นที่บ้านทุ่งกระโปรงนะครับเป็นพื้นที่นะครับถัดจากเราไป2 ตำบลจะเป็นพื้นที่ดินเปรี้ยวนะครับเห็นมีศูนย์ศึกษาแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวของสมเด็จพระเทพท่านทำงานอยู่ทดลองอยู่นะครับถัดจากเราไป2 ตำบลเป็นดินเปรี้ยวแต่บ้านเราไม่เป็นดินเปรี้ยวเพราะนะครับถ้ามองจากการที่เราทำเรื่องงานวิจัยน้ำเห็นว่าคลองของเส้นที่ผมบอกนะครับจะเป็นน้ำที่รับจากเชือกเขาใหญ่ทั้งหมดนะครับความลาดชันประมาณ70 องศาน้ำจะทิ้งตัวลงมานะครับนำตะกอนจากภูเขาลงมาทับถมบริเวณแถบนี้นะครับส่วนใหญ่ที่เป็นดินร่วนฝนทรายที่เหมาะกับการเกษตรน้ำดีนะครับดินดีนะครับสำหรับที่นี่ไม่เปรี้ยวนะครับน้ำท่วมเหมือนอยุธยาซ้ำเติมกันหรือเปล่านะฮะที่นี่เป็นการท่วมหลากนะครับ3 วันแห้งนะครับแล้วเราก็ปล่อยไปช่วงปทุมธานีนะครับปล่อยไปช่วงฉะเชิงเทรานะฮะ
เพราะว่าที่นี่เวลาที่ลง70 องศาก็จะไปเร็วนะครับคนที่นี่ก็เลยบอกว่าถ้าเรื่องการเตรียมความพร้อมนะครับค่อนข้างจะรองนะครับเราเห็นพื้นที่แล้วนะครับการอยู่อาศัยนะครับจุดดำๆนะครับวันนี้ตัวที่ผมหายไปแล้วนะครับจุดดำๆจะเป็นบ้านเรือนที่อาศัยอยู่กระจายที่ดินที่นี่นะครับ1,262 ไร่เป็นที่เอกสารสิทธิ์โฉนดทั้งหมดนะครับเราให้มองเห็นหลายที่นะครับเป็นที่โฉนดทั้งหมดแต่ข้ามคลองไว้ถัดไปถัดจากหลังผมไป800 เมตรจะเป็นที่พระราชกิจการกองทัพบกทั้งหมดนะครับเป็นที่ทหารพูดง่ายๆนะครับทั้งหมดเพราะฉะนั้นการทำอะไรในเขตพื้นที่ติดต่อนะครับก็ค่อนข้างจะระบาดที่1นะครับเราเห็นพื้นที่นะครับเห็นจำนวนหลังคาเรือนเล็กๆน้อยๆตอนนี้เรามาดูสภาพภูมิศาสตร์นะครับเล่าไปแล้วนะครับตอนนี้เราดูสภาพสังคมนะครับสังคมที่นี่เป็นอย่างไรบอกว่าบางทีเราอ้างถึงการพัฒนาการที่จะไปส่งเสริมชาวบ้านมันมีปัจจัยหลายตัวสังคมก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผมไม่บอกที่จำนวนครัวเรือนเป็นผู้นำอชนะครับท่านสมาร์ทลีดเดอร์เก็บจปสเรียบร้อยแล้วนะครับครัวเรือนทั้งหมด107 หลังคาเรือนนะครับข้อมูลก็มีมานะครับอาศัยจริงแค่99 หลังคาเรือนนะครับที่เหลือก็เป็นประชากรแฝงเลขบ้านยังไม่ถอดบ้านย้ายไปแล้วนะครับอันนี้ข้อมูลจริงเราทำอะไรเรารู้ข้อมูลก่อนนะครับตัวที่2จำนวนประชากรทั้งหมด434 คนนะวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย15เนาะพรุ่งนี้วันที่16มีแต่ตัวเลขทั้งนั้นเลย434 คนนะครับโดยจำนวนประชากรผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเป็นเรื่องปกตินะครับของสังคมปัจจุบันนะครับเราเห็นแล้วนะครับเป็นพื้นที่1,000 กว่าไร่คนอยู่แค่90 กว่าหลังคาเรือนแน่ดีนะครับก็อยู่น้อยกว่านี้นิดเดียวเองแค่60 กว่าหลังคาเรือนเมื่อเราเก็บข้อมูลปี49นะครับหรือ36ที่เริ่มนะครับก็อยู่ที่60 กว่าหลังคาเรือนนะครับทีนี้เราอยู่ในเขตการปกครองของใครนะครับตำบลปากขานะครับคำว่าปากขานี่มาจากภาษามอญนะครับตามที่ประวัติศาสตร์ชุมชนได้เล่ากันไว้ก็คือผักชะอมนะผักขาต้นชมใหญ่ๆก็เรียกว่าตำบลปากขาเราเป็นหมู่บ้านหมู่ที่12อยู่ในการปกครองของ13 หมู่บ้านในตำบลปากขาเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดเล็กลำดับ3นะครับมีตำบลใหญ่แล้วก็เล็กลงมาลำดับ3ไล่ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น13 หมู่บ้านนี้เราดูลำดับ3นะครับเราบอกว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กนะครับมีประชากรน้อยแต่มีคณะกรรมการบริหารจัดการหมู่บ้านมากที่สุดในจังหวัดเนาะเดี๋ยวเราเล่าตรงนั้นนะครับเราบอกว่าปัจจัยตัวอื่นบอกว่าเป็นตำบลที่มีการปกครองที่มันค่อนข้างใหญ่พื้นที่เยอะนะครับแล้วก็ปัจจัยตัวอื่นล่ะนะครับบางคนอ้างว่าทุ่งกระโปรงอาจจะมีวัดมีโรงเรียนต่างๆนะครับบ้านทุ่งกระโปรงที่นี่ถ้าบอกว่าเรานะครับที่นี่100 หลังคาเรือนนะครับประชากรทั้งหมดนับถือศาสนาพุทธทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับเราบอกว่าถ้าจะไปทำบุญที่วัดทีนะครับต้องเดินทางประมาณ3 กิโลเมตรวัดอยู่อีก2 หมู่บ้านถัดไปนะครับให้มีวัดในหมู่บ้านนะครับก็เป็นเรื่องการศึกษาอนุบาลยันประถมนะครับโรงเรียนประจำตำบลนะครับอยู่ข้างวัดนะครับถ้าเป็นมัธยมเรียนประจำอำเภออยู่หน้าตลาดนะครับก่อนถึง4 แยกนะครับเรียนพัฒนาวิทยากรถ้าเป็นโรงศึกษาขึ้นไปนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพแล้วก็จังหวัดที่มีสถาบันนั้นๆอยู่นะครับอันนี้เรื่องการศึกษาทีนี้เราบอกว่าในส่วนการศึกษาศาสนาแล้วปัจจัยอื่นมีไหมรพสตในหมู่บ้านไม่มีนะครับข้ามไป4 กิโลจะไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับรพชนะครับโรงพยาบาลชุมชนอยู่ในตลาดเลยนะครับห่างจากที่ว่าการอำเภอ5 กิโลเมตรนะครับเราก็บอกแล้วว่าเราเหมือนกับบ้านทุ่งกระโปรงไม้ปัจจัยนะครับมองตัวอื่นบางคนบอกเราใกล้เมืองนะครับเราห่างจากกรุงเทพนะครับ90 กว่ากิโลเมตร80 กิโลเมตรธัญญาแล้วนะครับธัญญาแล้ววันนี้คนบ้านทุ่งกระโปรงบางคนยังใส่ยูนิฟอร์มไปทำงานเสาร์อาทิตย์ถึงกรุงเทพได้แล้วเห็นไหมครับเราให้มองปัจจัยหลายตัวต่อนะครับอันนี้เริ่มดูเรื่องของสภาพเศรษฐกิจที่นี่บ้างนะครับเป็นชุมชนเล็กๆนะครับเราบอกว่าเรื่องของสภาพเศรษฐกิจที่นี่นะครับอาชีพทั้งหมดนะครับ80%นะครับเป็นเรื่องของการทำการเกษตรกรรมนะครับทำนานะครับทำนาที่ทำนาปีนะครับทำนาทำสวนทำไร่นะครับปศุสัตว์นะครับที่เหลือ120นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของค้าขายรับราชการรับจ้างนะครับรับจ้างก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่มีอยู่รอบๆเรานะครับถึงอยุธยานะครับแล้วก็ในส่วนของรับจ้างนะครับก็อยู่ในพื้นที่แล้วก็รับราชการอยู่ในพื้นที่ค้าขายส่วนใหญ่เป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับให้ดูต่อนะครับผมตัดมานี้เลยนะครับบางคนบอกเศรษฐกิจพอเพียงไม่อยากฟังแล้วเนาะนะเราฟังมาจนนะครับบางคณะมาผู้ใหญ่ผู้คุยเศรษฐกิจเพียงบอกขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนแม้แต่เด็กนักเรียนที่จะมาช่วงบ่ายสอนหนูจนนะครับบางคณะมาบอกผู้ใหญ่อย่าพูดเลยเศรษฐกิจพอเพียงฟังมาจนนะครับที่ถ้าจนจริงๆนะที่บ้านทุกคนก็ฟังมาจนนะครับฟังแล้วเราไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านทุกคนเช่นเดียวกันนะครับคนที่นี่บอกว่าเมื่อกี้อยู่107 หลังคาเรือน99 หลังคาเรือนอยู่จริง369 คนที่อยู่จริงปัจจุบันเนี่ยเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ไหมนะครับเราบอกว่า
คนเกิน180เข้าใจนะครับ180เอามาใช้ที่เหลือ120นะครับก็คือการปรับตัวเข้าอยู่โดยปัจจัยพื้นฐานของเขานะครับอันนี้การการันตีคราวนี้เราบอกว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าบอกว่าถ้าผู้นำชนที่อยู่ในชนเราเห็นว่าหลังจากปี240นะครับหลังจากที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวหลังจากที่พระองค์ถูกแจกแล้วพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพูดชัดเจนเรื่องคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพวกเราก็นำมาใช้นะครับถ้าทำงานอยู่ในชุมชนก็จะผู้นำถ้าเห็นว่าทุกหน่วยงานก็จะนำโครงการที่มีคำต่อท้ายคำด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงลงมาในตัวไม่งั้นนะครับแล้วเราก็ทำตามที่เขาให้ลงมานะครับอันนี้เราบอกกลับไปที่เวลาที่เราทำงานกับเรื่องอย่างนี้นะครับมันก็จะมาจากกรอบจากนโยบายของกรมกระทรวงนะฮะนโยบายประเทศนะครับนโยบายภาครัฐกรมกระทรวงต่างๆลงมายังนโยบายจังหวัดยุทธศาสตร์แผนมาปุ๊บสุดท้ายทั้งประเทศมันเหมือนกันหมดนะครับพื้นที่ไหนไม่เหมาะสมทุกอย่างก็เลยได้ผลที่ไม่เหมือนกันบ้านที่โปรเองก็เหมือนกันนะครับเราเคยทำกิจกรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแบบไปไม่ฟังเราเนี่ยนะครับปักป้ายให้เราก็ไปนะปักป้ายเสร็จเราก็ไปปักป้ายเสร็จเราไปได้มีผลงานกลับไปนะครับแต่จริงแล้วคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจเพียงถ้าทำอย่างนั้นนะครับมันไม่เข้าถึงหัวใจที่นี่เราทำยังไงนะครับเราให้ดูตรงนี้ผมตัดมาง่ายๆเลยนะครับเราดูว่าวิถีชีวิตพอเพียงวัดที่โปร่งนะครับมันดำเนินยังไงนะครับเราจัดอยู่ช่วง4เหตุการณ์หลักๆนะครับเชื่อเห็นแล้วเราก็ถอดองค์ความรู้นะครับในสมัยตั้งแต่ผู้ใหญ่ทวียังมีชีวิตอยู่นะครับเพราะท่านเป็นผู้เริ่มนะครับปี149เราเริ่มปี36นะครับถึง49ตัวนี้ที่ถอดออกมาได้นะครับให้เราดูอย่างนี้นะครับเราบอกว่าวิถีพอเพียงวัดที่โปร่งมันเริ่มอย่างไรใครเข้ามาขับเคลื่อนแล้วภูมิปัญญาภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านผู้นำชนเข้ามาขับเคลื่อนอย่างไรบ้างนะครับเราบอกว่ามันมีเรื่องที่เราตั้งหัวข้อให้ท่านเห็นชัดๆเนี่ยนะครับพยายามที่บอกชาวบ้านว่าตรงนี้มันเป็นจุดไหนนะครับจุดแรกที่เราเห็นที่นี่นะครับปี236ถึง40มันเป็นเรื่องของวิกฤตนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับปี240นะครับถึง245เป็นเรื่องของการทำเรื่องของจุดเปลี่ยนนะครับหลังจาก45นะครับถึง49นะครับก็จะเป็นจุดวิจัยและจุดพลิกชีวิตของคนบ้านทุ่งกระโปรงที่นี่นะครับเริ่มจากนะครับผมมาดูที่วิกฤตทำไมคนบ้านทุ่งกระโปรงต้องนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับถ้าย้อนกลับไปปี236สมัยนั้นผมเพิ่งจบโรงเรียนนะครับเพิ่งสอบเข้าเจ้าที่อบตเราเห็นว่าท่านเข้ามาในทุ่งกระโปรงทั้ง9ทุ่งกระโปรงที่ผมบอกนะครับพื้นที่1,262 ไร่ที่ผมเล่าคลอง2 เส้นที่ผมบอกท่านนะครับถนนลาดยางที่นี้ภาพถ่ายอากาศแบบมีดูตลับเนี่ยนะครับเราบอกว่าให้จะดูว่าถนนลาดยางเส้นนี้ก็เป็นรูปร่างแดงๆนะครับคลอง2 เส้นที่ผมเล่าถ้ายืนอยู่บนถนนท่านสามารถมองเห็นหมดที่นี่นะครับเราบอกว่าเราเป็นสังคมชนบทวิกฤตมันเกิดจาก3 ส่วนในการที่เราต้องทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงวิกฤตแรกเกิดจากภาคเกษตรนะครับในภาคเกษตรเป็นยังไงทำให้เกิดวิกฤตได้หรอนะครับเราดูในหนังในละครทีวีเนาะนะครับไถนาเอาแรงเกี่ยวข้าวร่วมกันวิกฤตภาคเกษตรที่นี่แบ่งเป็น2 ประเด็นอีกนะครับประเด็นแรกนะครับวิกฤตมันทำให้เกิดหนี้สินภาคเกษตรเป็นเกิดอย่างไรนะครับที่ผมเล่าไป1,262 ไร่คนที่นี่อาศัยอยู่ดั้งเดิมเลยนะครับตั้งแต่ปี49เนี่ยเราเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับตั้งแต่36ขึ้นมามีประมาณ60ถึง70หลังคาเรือนคนที่นี่เนี่ยนะครับลักษณะครัวเรือนจะเป็นครอบครัวขยายนะครับก็คือบ้านหนึ่งจะมีลูกหลายคนนะลูกหลานหลายคนพื้นที่มีจำกัดนะครับอย่างเช่นบ้านผมมีพื้นที่ในการทำกิน23 ไร่นะแต่ลูกพ่อผมกับแม่ผมมีลูกกี่คนนะ8 คนนะฮะมีลูกมีเขยมีสะใภ้อยู่ในบ้านหลังที่จะอยู่สูงหลังใหญ่หลังหนึ่งนะครับแล้วมีพื้นที่23 ไร่อาชีพเกษตรกรที่นี่ในอดีตมี2 ส่วนนะครับฤดูฝนนะครับทำนาเป็นนาปีหลังจากนั้นฤดูแล้งทำพืชไร่ล้มลุกเชิงเดี่ยวนะครับคราวนี้เราบอกกลับไปบอกว่านะครับเวลาที่เราทำนาคนที่นี่ครอบครัวขยายบ้านนึงอยู่10 กว่าคนนะครับยกตัวอย่างคนที่นี่จะมีพื้นที่เฉลี่ย2 ครัวเรือนเนี่ยน้อยบางบ้านเนี่ยจะมีแค่5 ไร่กับคน6-7 คนนะครับบางบ้านจะมี20 ไร่40 ไร่น้อยรายเวลาที่เราทำนะครับวิถีชีวิตเกษตรของที่นี่ทำนาเราก็เรียกว่าทำนาแบบว่าทำนาหมู่ประจำบ้านเพราะนะครับในพื้นที่20 ไร่ในพื้นที่5 ไร่นะครับเราทำนาหมดในฤดูทำนาเพื่อจะนำข้าวเก็บไปใช้กินนะพูดง่ายใช้ทานในครัวเรือนนะครับส่วนที่เหลือขายเพื่อใช้หนี้นะครับทีนี้เราบอกว่าภาคเกษตรมันก่อให้เกิดวิกฤตที่อย่างไรนะครับบ้านท่านปีนี้บอกว่าพอเริ่มจะทำนาอีกครั้งนะครับตอนนี้2 ครั้งนะครับบางพื้นที่บอกว่าจะเริ่ม3 แล้วนะครับเราบอกว่าเริ่มทำนาถ้าสมัยนี้เราคิดแล้วแล้วน้ำมันจะท่วมไหมใช่ไหมครับคิดแล้วพันข้าวอะไรต่างจะสู้น้ำได้ไหมเพี้ยใช่ไหมแต่บ้านทุ่งกระโปรงในอดีตนะครับฝนตกเม็ดแรกพฤษภานะครับคนที่นี่คือเรื่องทุนอย่างเดียวนะ
นะครับเพราะในหมู่บ้านไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรไม่มีการลงตัวอะไรเลยนะครับคนที่นี่ทุนก็คือส่วนใหญ่ภาคเกษตรทุนนี้จะมาจากกส.สหกรณ์เราก็จะเอานส.สค.นะครับในสมัยนั้นโฉนดไปเข้าธนาคารเพื่อจะนำทุนมาใช้ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับในพื้นที่ทั้งหมดหลังจากนั้นพอเราทุนมาเสร็จตั้งแต่ไถซื้อเมล็ดพันธุ์หว่านเสร็จนะครับเราก็เป็นหนี้ก้อนที่2เกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรเคมี 100%นะครับคนที่นี่นะครับก็จะมีนายทุนโรงสีนะครับพ่อค้าคนกลางนำปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงมาให้ถึงไร่ถึงนาแล้วเราก็ใช้อยู่อย่างนั้นนะครับสุดท้ายแล้วฤดูการเพาะปลูกเรื่องของข้าวนะครับนาปี 4-5 เดือนนะครับเราก็จะเป็นหนี้สินที่มันเกิดจากต้นทุนในการผลิตทั้งหมดก้อนหนึ่งก้อนที่2นี่เป็นหนี้สินที่เราบอกว่าทำไมมันก็เกิดด้วยนะครับก็คือวิถีชีวิตชนบทที่บอกว่าทำนาด้วยหมอนมาในบ้านคนที่นี่อดีตผักก็ต้องซื้อกินนะเพราะว่าเราทำนาเต็มพื้นที่มีข้อวัวข้อควายอยู่เท่านั้นนะครับแต่ผักของคนที่นี่ถ้ามีปลูกอยู่ก็ไม่สามารถกินได้เพราะใช้สารเคมี 100%นะครับเราบอกยังไงไอ้4 เดือนที่เป็นหนี้จากภาคผลิตจากปัจจัยการผลิตปุ๋ยยาฆ่าแมลงเมล็ดพันธุ์นะครับค่าแรงค่าจ้างค่าหว่านค่าขายแล้วหนี้สินตัวที่2มันเกิดจากวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับ4 เดือนที่ทำนานะครับเดือนแรกทำเสร็จ3 เดือนที่เหลือวิถีชนบทของคนที่นี่นะครับเล่นไพ่นะผู้หญิงก็จะรีพอชุมชนนะครับตีไก่นะครับสืบทอดนะครับกีฬาพระนเรศวรนะฮะกินเหล้าเล่นหวยนะช่วยสนับสนุนนะครับในการที่ไปสร้างโรงเรียนเพิ่มเติมนะครับเป็นวิถีชีวิตแล้วเราก็ติดหนี้สินจากการใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือยนะครับของทุกอย่างใช้วิถีชีวิตฟุ่มเฟือยสุดท้ายก็เป็นหนี้ก้อนที่2หลังจากเราเก็บเกี่ยว5 เดือนคนที่นี่ต้องเอาตังค์ที่ขายข้าวได้ข้าวเก็บไว้กินแล้วขายข้าวได้ไปใช้หนี้ธกส.ใช้แล้วกู้ใหม่เพิ่มยอดนะครับใช้ไม่หมดนะครับแล้วก็ใช้หนี้สินตามร้านค้าชุมชนตามเพื่อนผมที่ยืนระหว่าง4 เดือนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่มีอาชีพเสริมว่างอย่างเดียวนะครับก็เป็นภาระเรื่องหนี้สินนะครับหลังจากนั้นนะครับมกราคมที่นี่เริ่มเผาตอสั่งทั้งทุ่งเลยเราก็เริ่มวิถีชีวิตในการทำเกษตรไร่2เพื่อต้นลุกเดียวนะครับเราไม่ได้ปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังนะครับแต่เราปลูกอะไรนะถั่วฝักยาวแตงกวาบวบมะระฟักแฟงต่างๆแตงกวาอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้กับตลาดก่อนเป็นตลาดสีเมืองสะพานใหม่นะครับบ้านนาตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ปลูกผักพวกนี้สูงมากที่สุดนะครับเราก็ทุ่งผักเนี่ยสูงมากที่สุดก็ไปเร็วมากที่สุด1,000 กว่าไร่เราจะเผาตอสั่งกันทั้งทุ่งเลยนะครับแล้วเราก็บอกว่าทุนที่จะเอามาเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วเนาะเพราะลงทุนไปหมดแล้วใช้หนี้หมดแล้วก็จะหาทุนก้อนที่2ในหมู่บ้านก็มีเราก็หาทุนก้อนที่2ได้อย่างไรก็จะมีพ่อค้าคนกลางเป็นยี่ปัวในการรับซื้อผักจะมากำหนดบ้านทุกโรงที่นี่ทุกแปลงนะครับยกตัวอย่างบ้านผมพ่อผมชื่อลุงบิวในจำนวนนี้ก็จะเข้ามาเลยนะชื่อท่านได้นะท่านบอกว่าเอาชื่อท่านไปเลยนะครับจะได้ชาวบ้านที่นี่รู้ว่าท่านได้เงินจากพวกเราไปเท่าไหร่ท่านกำนันเดี๋ยวก็จะเอาเงินมาให้ลุงบิวต้องการปลูกพื้นที่เท่าไหร่ต้องการค่าแรงในการไถเท่าไหร่เอาตังค่าไถมาให้ลุงบิวต้องการเม็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวเท่าไหร่เอามาให้นะครับเม็ดแตงเท่าไหร่แล้วให้ทั้งหมดแล้วก็จดเป็นบัญชีนะแล้วบอกบัญชีรายรับรายจ่ายไม่ใช่บัญชีนี่อย่างเดียวนะครับพอผักเริ่มโตเริ่มต้องปักค้างนะครับเขาก็จะเอาค้างมาให้พวกเรานะครับก็จดบัญชีนี่พวกเราเป็นหน้าที่ดูแลอย่างเดียวกับการปลูกนะครับพอเริ่มโตเสร็จก็ต้องใช้เรื่องยาฆ่าแมลงสารเคมีที่บอกว่า100%นะครับผักที่เราคุยว่าเราปลูกทั้ง1,200 กว่าไร่คนบ้านทุกคนไม่กินเลยเพราะนะครับเรารู้ว่าวิถีเราใช้แต่ลองก็หลุมพุรดานลงมานะครับความสูง2 เมตรผักต่ำกว่า2 เมตรไม่ต้องไปทานน้ำมันสะสมจะส่งเกิน3 เดือนนะครับก็ใช้นี้นะครับแล้วคนทั้งจังหวัดนครนายกและอำเภอบ้านนาจะรู้ว่าสมัยเด็กๆผมจะต้องตื่นมาช่วยพ่อแม่นะครับแล้วก็นอน3 ทุ่มตื่น3 เมตรรู้ว่า3 ทุ่มเขาไม่ขับผ่านรถผ่านเส้นนี้นะครับเพราะว่าคนบ้านทุ่งผมต้องพ่นยาฆ่าแมลงพร้อมกันทุกทุ่มถ้าแปลงไหนพ่นแมงก็จะไปลงกินหน่อยจะเข้าไปแปลงนั้นพ่นเสร็จตี 3นะครับสมัยนั้นผมก็ทันอีกนะครับลุกมาจุดตะเกียงนะครับเอาไปฉาย2 ศพถึงหน้าผากแล้วมาช่วยพ่อแม่เก็บพืชผลทางการเกษตรที่เราพ่นยาเป็น3 ทุ่มนะครับพ่อค้าคนกลางจะมารับประมาณ6 โมงถึง 7 โมงเช้าเขาจะมารับเสร็จแล้วก็จะวิ่งไปที่4 มุมเมืองสะพานใหม่ขายให้กับคนกรุงเทพบริมณฑลงานอาจจะถึงอยุธยาบางส่วนก็ได้เนาะนะฮะบางปะอินนนท์อะไรแถวนั้นนะครับก็ทานนั่นเองอร่อยนะครับพวกเราเองที่ปลูก1,000 กว่าไร่เราเป็นแหล่งผลิตอาหารเกษตร1,000 กว่าไร่แต่เราก็ทานไม่ได้เลยเพราะเรารู้ว่าเราพ่นยาตลอดวันเว้นวันนะครับเราก็บอกว่าไปซื้อผักตลาดกินเวลาไปส่งลูกไปเรียนคะน้ากระหล่ำปีความตุ้งเราก็ซื้ออย่างเรากินซึ่งก็หนักเหมือนเรานะเพราะนั้นเราเป็นทั้งผู้กระทำและโดนกระทำนะครับและ3คือมีนะครับที่นี่รู้จักใช้แต่ไม่รู้จักวิธีใช้รู้จักใช้คือรู้ใช้ว่ายาตัวนี้มันฆ่าหนอนได้ดีนักแลนะครับก็รีบซื้อมาใช้โดยไม่รู้ว่า
ใช้อย่างไรใช้ปริมาณเท่าไหร่เรารู้ว่าเข้มข้นเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับกลางคืนฉีดไม่ต้องหวังว่าจะพ่นปิดจมูกนะครับเพราะว่าต้องพ่นทั้งคู่นั้นมันก็รู้รองเรื่องของลมเรื่องทิศทางลมก็ต้องคุยนะครับเอาความสะดวกก็ว่าคนกันนะครับฉีดยาเสร็จนะครับเพื่อนชวนไปทานเหล้าต่อเลยไม่ต้องอาบน้ำนะครับที่นี่ปี 40 ก็เลยเกิดวิกฤตเป็นประเด็นที่2ที่เกิดจากภาคเกษตรเรื่องสุขภาพนะครับปี 40 ที่นี่มีการคัดกรองสุขภาพของเกษตรกรนะครับ170นะครับมีเลือดเขียวสารพิษตัวเพื่อนในเลือดสูงนะครับแล้วก็มีทดลองตายให้ถึง2เคสนะครับเป็นอดีตเมียผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็อดีตชาวบ้านที่นี่นะครับเจ็บป่วยไปโรงพยาบาลตรวจไม่พบโรคนะครับแล้วก็เสียชีวิตเนื่องจากหัวใจเต้นแล้วก็เจอเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็เลยมีการดูแลเรื่องสุขภาพอันนี้คือวิกฤตที่บอกว่าทำไมคนที่นี่จึงมองว่านะครับมันต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตวิกฤตตัวที่2ที่เราบอกว่าปี36ที่เราเจอจริงๆแล้วบอกว่าเวลาที่เรามองนะครับปัญหาในหมู่บ้านเราอาจจะมองแค่ครอบครัวตัวเราถ้าปรับเปลี่ยนแล้วจบแต่ที่มันมองไปไกลกว่านั้นนะครับเรามองเห็นความแตกแยกที่มันเกิดจากภาคเกษตรนะครับความแตกแยกที่เกิดจากภาคเกษตรเล็กๆนะครับมันส่งผลให้เกิดการแตกแยกระดับหมู่บ้านได้อย่างไรนะครับให้มองตัวนี้นะครับบอกว่าที่นี่ภาคเกษตรแต่ก่อนมันเกิดจากการแข่งขันตั้งแต่ฝนตกคลองมี2คลองแต่ไม่สามารถทำระบบชลประทานได้เลยนะครับฝนตกที่นี่ทุกคนพยายามสูบน้ำจากคลองแล้วก็แย่งน้ำจากทำนากักน้ำพื้นที่ทั้งหมดนะครับแล้วเราก็เลยเกิดว่าทำในการล้อมรั้วบ้านล้อมรั้วพื้นที่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวไผ่เลี้ยวน้ำลวดน้ำนะครับคนที่นี่จะแย่งน้ำมาทำนาวิถีบอกฝันเรียงแบวแรงช่วยกันไม่มีต่างคนต่างทำในพื้นที่ให้เสร็จนะครับเพื่อจะออกไปรับจ้างข้างนอกนะครับเสร็จงานเร็วเท่าไหร่ออกรับจ้างข้างนอกรับจ้างหรือทำนะครับในพื้นที่ข้างนอกหมู่บ้านในหมู่บ้านไปรับจ้างกันนะครับเราก็จะล้อมรั้วแล้วก็ทำนะครับเวลาที่เรามีนะครับองค์ความรู้ที่นี่ภูมิปัญญาเยอะมากเกี่ยวกับภาคเกษตรเราทำแต่ลูกปู่ย่าตายายแต่คนเหล่านี้จะล้อมรั้วเสร็จก็จะหวงวิชากันนะครับปุ๋ยสูตรนี้ดีเราจะไม่บอกกันเราจะปิดนะครับยาสูตรนี้เราจะไม่บอกกันเมล็ดพันธุ์เราจะไม่มีการแบ่งปันกันแม้แต่การตลาดนะครับพ่อค้ากลางมาซื้อแปลงนี้ออกไปให้ราคา7 บาทถึงยาวพอขับรถมาอีกแปลงจากหน้าให้5 บาทราคานะครับการต่อรองราคาพ่อค้ากลางก็ส่วนราคานะครับสุดท้ายเมื่อเกิดภาวะเรื่องความแตกแยกเรื่องการแบ่งกลุ่มเล็กๆจากภาคเกษตรนะครับส่งผลถึงการเมืองระดับหมู่บ้านแล้วก็มีการเลือกตั้งหมู่บ้านในครั้งแรกนะครับเราจะแยกหมู่บ้านมาก็เลยเกิดเป็น2 ฝ่ายชัดเจนมีผู้แพ้และผู้ชนะการหมู่บ้านก็เลยไม่มีการแตกอย่างนั้นนะครับเมื่อส่งผลให้เกิดการพัฒนาที่มันไร้ระบบทุกคนก็ดีกับผู้นำทางการผู้นำทางการที่เห็นว่าก็จะมีกลุ่มมีพรรคเป็นโทษอยู่แค่10-20 คนนะครับผลประโยชน์องค์ความรู้ต่างที่เกิดจากหน่วยงานที่มาสนับสนุนก็อยู่แค่กลุ่มคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นหมู่บ้านที่กระจายอยู่รอบชาวบ้านกระจายหมู่บ้านไปนะครับก็จะไม่รับความรู้นะครับไม่รับการเชื่อมโยงไม่รับการแก้ไขไม่รับการสนับสนุนก็เลยการพัฒนาในอันนี้คือวิกฤตที่เราเจอนะครับเมื่อปี2536นะครับแล้วคราวนี้เราบอกว่าเราเจอทั้ง3 ด้านหลักๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยคนที่นี่เขาทำอย่างไรนะครับเราก็มองมาที่จุดเปลี่ยนที่นี่ง่ายๆเลยครับเหมือนพวกท่านแบบนี้แหละนะครับคนที่ก็เปลี่ยนบ้านที่กระโปรงที่นี่ได้นะครับท่านมาอยู่ที่นี่แต่ปี2536นะครับท่านใช้วิถีชีวิตของคนเป็นคนที่นี่นะครับก็คือผู้ใหญ่ตัวมีมูลค่าท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่3นะครับท่านมาอยู่36ที่นี่นะครับท่านมาแต่งงานกับบ้านที่กระโปรงนะครับเดิมท่านเป็นทหารนะครับอยู่ในโครงการที่จะพระดำริท่านเคยเป็นเซลแมนมาทำอู่ซ่อมรถหนีรถยนต์นะครับแล้วก็แต่งงานกับบ้านที่กระโปรงนะครับภรรยาท่านก็มีพื้นที่อยู่5 ไร่นะครับท่านมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งจากการประกอบอาชีพเก่านะครับท่านก็เลยบอกว่าถ้ามาเจอที่นี่นะครับท่านบอกว่าท่านอยากจะทำนาแบบชาวบ้านที่นี่น่าจะมีวิถีชีวิตที่มีความสุขดีก็ใช้เงินทุนที่มีทั้งหมดในการทำนา5 ไร่ทำพืชสวน5 ไร่ของชาวบ้านที่นี่สุดท้ายปี2539ท่านเป็นที่อยู่ชาวบ้านที่นี่ท่านก็เลยเริ่มสงสัยท่านและคนที่อยู่เก่าก่อนนะครับจะเป็นหนี้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ไม่แปลกใจท่านก็มาเห็นว่า21 ไร่ประกาศขาย75 ไร่ประกาศขายนั่นคือเศรษฐีสมัยก่อนนะครับท่านก็เลยไปเห็นแล้วว่าเรามาอยู่แค่30 ปีกับเป็นหนี้กับการทำนาเล็กๆแต่ชาวบ้านที่นี่อยู่มานานท่านก็เลยคิดแล้วว่าคนที่เนี่ยต้องเปลี่ยนละนะครับสมัยนั้นท่านจะเป็นผู้นำทางธรรมชาติไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนะครับชาวบ้านที่นี่ผู้นำทางการของการตีว่า36นะครับเรียกประชุมไม่เกิน30 คนแต่ปัจจุบันเป็นหมดเพื่อจะมีทำไว้ยังไงนะครับเราไปดูนะครับผู้ใหญ่จะมีก็เหมือนจุดเปลี่ยนที่อยู่ในกลุ่มของบุคคลต้นแบบท่านทำยังไงนะครับท่านบอกว่าที่ในเมื่อท่านบอกว่ามันเกิดจากวิกฤตภาคเกษตรท่านก็เลยไปเชิญคนที่นี่คุยแต่คนที่นี่ไม่เอาด้วย
นะชวนคุยอย่างเดียวบอกว่าต้องทำอย่างนี้ต้องเปลี่ยนอย่างนี้ไม่เอาด้วยเพราะนะครับ20 ไร่ยังไม่พอกินเลยนะครับจะไปขุดบ่อน้ำที่อาจจะมีวันที่นี่มันน่าจะแก้เรื่องของเกษตรผสมผสานที่นี่มันเข้ามาใช้ในเมื่อมีความรู้ด้านเกษตรคนที่นี่ก็เลยไม่ยอมรับพี่อาจจะมีนะครับพี่อาจจะมีจะใช้บ้านตัวเองพื้นที่5 ไร่ตั้งแต่ปี238นะครับท่านบอกที่นี่ต้องแก้ด้วยวิธีภาคเกษตรก็คือวิธีเกษตรแบบพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ผสมผสานท่านก็เอาความรู้เก่าที่มีที่เคยเป็นทหารอยู่ในโครงการเข้ามาใช้ในพื้นที่ขุดบ่อน้ำเล็กปี2538ซึ่งนะครับที่นี่เป็นดินร่วนบนทรายชาวบ้านที่นี่บอกว่าต้องใช้น้ำคลองอย่างเดียวบ่อเราไม่สามารถขุดได้ดินพังทลายนะฮะชั้นทรายหนาข้างล่างไม่พอต่างๆขุดแล้วพังผู้อยากจะมีขุดบ่อน้ำเล็กๆข้างบ้านท่านนะครับแล้วนำดินข้างบ้านดินในกับบ่อน้ำมาถูกรอบบ้าน2 ไร่นะครับผู้อยากจะรู้ว่าที่นี่เป็นบ่อน้ำที่ขุดได้ท่านก็เลยรู้เรื่องการทำตะกอนดินนะครับท่านปล่อยน้ำเข้าแล้วน้ำออกทำให้ดินสามารถอุ้มน้ำอยู่ได้นะครับก็เป็นความรู้ของท่านนะครับเอาหญ้าแฝกต่างๆมาเริ่มบรรลุท่านสามารถที่จะขุดบ่อน้ำเล็กๆไว้ใช้หน้าแล้งที่ชาวบ้านบอกว่าต้องใช้น้ำโคลนอย่างเดียวปีไหนแล้งก็ไม่ได้ผลผลิตการเกษตรผู้ใหญ่จะมีก็ดีผสมรอบบ้านผู้ใหญ่มีทำนา3 ไร่ที่เหลือของชาวบ้านที่นี่นะครับอีก2 ไร่ข้างบนนะครับก็คือทำนาชาวบ้านที่นี่บ้างจะออกรับจ้างที่อื่นผู้ใหญ่จะมีเอาผักที่ปลูกหน้าแล้งมาปลูกรอบๆ2 ไร่ทั้งหมดนะครับจากเคยปลูกไร่เดียว10 รอบ5 รอบ3 รอบนะครับผู้ใหญ่จะมีเรียนรู้เรื่องของเกษตรชีวภาพเกษตรอินทรีย์นะครับปรับหมดเลยนะครับการใช้เรื่องของเกษตรต่างๆในพื้นที่นะครับในการทำนาลดการใช้สารเคมีนะครับหลังจากนั้นผู้ใหญ่จะมีเองระหว่างที่ทำนาด้วยนะครับหน้าน้ำผักตัวเองที่ปลูกไว้ก็บริโภคได้ลดรายจ่ายน้ำผักไปขายได้รายได้ตลอดทุกวันก็เริ่มมีเงินเก็บนะครับจาก38 ถึง 40ที่ผมบอกผู้ใหญ่จะมีสามารถใช้เงินกสสากลจำนวน 4-5 หมื่นบาทได้ภายใน2 ปีนะครับแล้วก็มีเงินออมเริ่มเก็บคนที่นี่เริ่มมองว่ามันเป็นทางรอดนะครับแต่ครั้นี้เปลี่ยนจะมีใช้เวลาในการปรับตัวเองตั้งแต่ปรับแนวคิดของภรรยาครอบครัวเองใช้เวลาทั้ง3 ปีนะครับแต่ผู้ใหญ่วิวที่จะปรับคนทั้งหมู่บ้านที่จะดูผู้ใหญ่วิวทำอยู่ตลอดเวลาแต่บอกว่าไปไม่รอดเนี่ยจะปรับอย่างไรนะครับท่านก็เลยนำความรู้ที่มีนะครับนำภูมิปัญญาที่มีนำเรื่องของจิตอาสาสาธารณะนะครับเริ่มมาทำงานให้กับชุมชนนะครับท่านใช้คำว่าเรียนรู้แลกเปลี่ยนนะครับอันนี้กศนแหละนะครับมาตั้งให้ท่านเองนะครับกศนบอกเข้ามาสมัยนั้นกศนเริ่มเห็นผู้ใหญ่จะมีทำได้และเข้ามาส่งเสริมนะครับให้ผู้ใหญ่จะมีเริ่มถอดนะครับในสิ่งที่ท่านทำแล้วก็เผยแพร่นะครับเราก็เลยเริ่มผู้ใหญ่จะมีคุยกับชาวบ้านที่เนี่ยทำสำเร็จแล้วไปนั่งคุยชาวบ้านไม่เชื่อนะครับผู้ใหญ่จะมีเงินเก็บมากกว่านี้ก็ได้แล้วพยายามมาเปลี่ยนไปร่วมกับหน่วยงานมาเพื่อจะสร้างผลงานต่างๆนะครับผู้ใหญ่จะมีก็เลยเริ่มในการที่จดบันทึกบัญชีฟาร์มเอาบัญชีฟาร์มมานั่งคุยกันก็เลยเกิดกลุ่มคนนะครับที่เป็นระดับเขาเรียกว่าระดับที่เป็นผู้อาวุโสเป็นภูมิปัญญาระดับหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็มีครอบครัวใหญ่ๆ7 ท่านด้วยกันนะครับก็เห็นป้ายอยู่หลายรอบนะครับอายุ80-90ของท่านเสียชีวิตแล้วนะครับก็จะเป็นปราชญ์หรือภูมิปัญญาที่มีความรู้ด้านเกษตรด้านการเพาะปลูกเนี่ยทั้งหมดเลยเอามานั่งคุยกันนะครับคนเหล่านี้เริ่มที่เห็นด้วยกับผู้ใหญ่จะมีแล้วเริ่มรู้ตัวว่านะครับ7 คนนี้เริ่มไปมาหาสู่แลกเปลี่ยนรู้กันนะครับแลกเปลี่ยนกันจนทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมด7 รายนี้ปี244ทั้งหมดนี้หมดเลยก็คนหมดนี้คนสุดท้ายดีแท็กเตอร์คูโบต้านะครับอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับเขาทุกคนก็เลยเอาความรู้ที่มีลุงประสิทธิ์เกี่ยวเรื่องผลไม้เก่งมากก็ลองมาหมดบ้านที่โปงแต่ส้มโอมะม่วงต่างจนมาได้ที่กระท้อนลุงประสิทธิ์บอกกระท้อนนี่แหละบ้านที่โปงต้องเผยแพร่ต้องเอาคนในหมู่บ้านมาเรียนรู้กันว่าบ้านเราเนี่ยดินมันเหมาะนะครับน้ำมันเหมาะนะครับอากาศเหมาะต้องทำเรื่องกระท้อนเพื่อเป็นดูแลเรื่องสวนลุงวิวเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรพื้นที่เล็กๆน้อยๆทำเรื่องเกษตรผสมผสานผักพื้นบ้านเอามาขายและสร้างจุดในการขายตลาดได้ก็เลยแลกเปลี่ยนรู้กันที่จะมีเอาความรู้ใหม่นะครับแล้วก็เขียนแผนในการที่ขอนะครับการสนับสนุนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำเรื่องของเกษตรชีวภาพมานะครับที่นี่ปี44เราตั้งเรื่องของเกษตรอินทรีย์เลยนะครับแต่ตอนนี้มันหล่นลงมาที่เกษตรปลอดภัยนะครับเดี๋ยวมีประเด็นให้เล่าฟังนะครับก็เลยเกิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับคราวนี้บอกว่าผู้ใหญ่จะมีเป็นผู้นำทางธรรมชาตินะครับผู้อยู่บ้านต่างๆนะดูเราทำไมเหมือนจะบอกเหมือนบ้านฉันนะครับทำไมหน่วยงานราชการมาต้องให้มาเรียกตอน3 โมงเช้ากำลังไถนาอยู่ทำไมไม่มาเย็นๆเนาะมันก็เป็นเรื่องเกิดประเด็นที่ถึงประชุมมันกลางหมู่บ้านเลยแต่จำนวนคนก็เลยเริ่มมาไม่มีข้ออ้างเลยใช้เวลาเย็นๆมานั่งคุยกันคนก็เลยเริ่มเข้ามานะครับแล้วปี43ได้เกิดการทำกระบวนการแผนที่ชัดเจนขึ้นที่นี่นะครับผู้ใหญ่จะมีคุยกับชาวบ้านทุกคนอยากทำทุกอย่างทำนี่ดีกว่าถ้าทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจะทำอย่างไรก็เลยเกิดการแลกเปลี่ยนรู้กันแล้วก็เกิดเป็นยุทธศาสตร์อะไรของท่านที่อยู่ในเอกสารท่านชาวบ้านที่นี่บอกว่าถ้าทำเศรษฐกิจพอเพียงบ้านฉันต้องทำอย่างนี้บ้านฉันต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะแต่ละบ้านไม่เหมือนกันโดยปัจจัย
เขาก็เลยเขียนมาบางบ้านอยากทำเกษตรผสมผสานบางบ้านอยากทำเรื่องของปุ๋ยก่อนนะบางบ้านอยากจะเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ย่านหมูหลุมที่นี่ขอเลี้ยงหมดปัจจุบันไม่มีเหลืออะไรเลยนะเพราะมันไม่ถูกกับสภาพเรามีการปรับเพราะฉะนั้นทุกคนอยากหมดเลยนะครับอยากเรียนรู้อยากอะไรหมดเลยนะครับก็แต่ลงไปถูกประเด็นเขาบอกว่าถ้าหมู่บ้านเราเนี่ยจะทำไปพร้อมกันทั้งหมู่บ้านไม่ใช่แค่คน7 คนเนี่ยใช้7 ประเด็นนี้1นะฮะอันนี้เป็นชื่อเทศหลังจากทำแล้วเขามาถอดให้นะที่นี่ต้องท้องอิ่มก่อนนะฮะผักที่เราบอกหน้าน้ำเราต้องทำนาต้องไปซื้อผักกินทำไงให้มีผักกินก่อนผักที่ปลูกทั้งหมดต้องกินได้นะครับอาหารพวกนี้เป็นการที่สามารถเลี้ยงได้ทำได้ลองดูนะครับทุกอย่างก็เลยเกิดเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาท้องอิ่มนอนอยู่คนที่นี่หัววิชาหัวความรู้มีวิชาเยอะนะทำไงจะเลี้ยงวัวให้หมดทุกบ้านมีเวลามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ่ายทอดกันมาคุยเรื่องการตลาดแบบชาวบ้านด้วยกันนะครับเรื่องวิถีทำชุมชนนะครับอย่าม้าไม่สุดท้ายจับได้ปี46ขึ้นเนี่ยนะครับปัจจุบันมีผู้เสพคนเดียววันนี้จับตัวไปบำบัดแล้วที่วัดเขาคอกรอปลดออกมานะเป็นวิธีการทำเรื่องของทำวันนี้รูปบ้านนี้เป็นรูปบ้านนี้นะครับวันนี้เด็กบ้านผู้กบโปรไม่ตัวนะครับจากเงินเดือน30,000เหมือนผมนะกลับมาอยู่บ้านแล้วสามารถมีรายได้400-500รองรับโดยวิธีที่เขาสามารถเรียนรู้แต่เด็กมาได้จากภาคเกษตรนะครับเรื่องของว่าทำเรื่องการนอนหลับนะครับตัวที่3เราคุยกันชาวบ้านต้องมี43ว่าที่นี่มันต้องมีทุนเนาะทุนที่เราไม่ต้องเอาข้างนอกก็เลยเกิดการตั้งทุนครับที่นี่โตช้ากว่าเขานะครับเติบช้ากว่าเขาขุนทรัพย์หลังจากนั้นก็เลยกลุ่มนี้เกิดกลุ่มมากมายที่นี่อยากตั้งกลุ่มประมาณ20 กว่ากลุ่มนะครับก็เลยเกิดกลุ่มปัจจุบันเหลือแค่2 กลุ่มออกทรัพย์ก็มีเงินให้กับหมู่บ้านเล็กๆนะครับสมาชิกได้กู้ยืมนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแบ่งเป็น2 กลุ่มนะครับมีกลุ่มของแม่บ้านและกลุ่มพ่อบ้านนะครับมีเงินบริหารจัดการเป็นเรื่องทุนในหมู่บ้านทั้งหมด7 ล้านเศษให้กับทุนหมู่บ้านเล็กๆขนาดนี้นะครับมีกลุ่มเล็กกลุ่มย่อยที่ให้เขาไปบริหารจัดการเองนะครับกุมภาถึงมิถุนาเป็นกลุ่มมะยงชิดทั้งหมดนะครับมิถุนาสิงหาเป็นกลุ่มกระท้อนทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นลงนาเป็นกลุ่มทำนาก็จะมีทุนที่หมุนเวียนและดอกเบี้ยที่กลับมีนะครับผลและการบริหารจัดการที่โปร่งใสนะครับเรื่องของทุนนะครับเรื่องของอิ่มนอนอุ่นมีทุนไม่มีหนี้ชาวบ้านบอกคนเดียวว่าถ้ามีหนี้ทำไม่ได้เราก็เลยกลับไปดูว่าวิเคราะห์กับหนี้ใช้วิธีเงินจากเข้ามาทำอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าหนี้ของคนที่นี่นะครับหลักๆอยู่3 ตัว1นะครับปัจจัยการผลิตภาคเกษตร2หนี้คนที่นี่เรื่องการส่งลูกเรียนทำไมคนที่นี่พยายามส่งลูกให้พ้นจากภาคเกษตรนะครับให้เป็นนายคนเจ้าคนแล้วก็ที่เราไม่ทำงานนะครับทิ้งจอดลูกเรียนนี่ตัวที่3ก็เรื่องของสุขภาพนะครับตัวที่4ใช้จ่ายที่เกินไปเลยนะครับเราก็บอกว่าคนเป็นหนี้เหล่านี้แล้วกลับไปดูบางคนยอมรับในเรื่องของสภาพและสามารถกลับมาใช้ในชุมชนมาเรียนรู้กับชาวบ้านบางคนไม่มาเราก็กลับไปดูนะครับก็เป็นวิถีเดิมว่านาก็มีมากกว่าเขาแต่ใช้วิธีกินเหล้าเรื่องไข้ที่การวิธีเดิมนะครับว่างก็ออกก็เลยส่งเสริมเรื่องของอาชีพเข้าไปนะครับปัจจุบันก็มีอาชีพเสริมหลากหลายเกิดเข้าในที่แล้วก็บอกว่าคนที่นี่ก็เลยเริ่มเรียนรู้อะไรที่เป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือยก็เริ่มเข้ามาดำเนินการที่ท่านทำอยู่ว่านะครับน้ำยาเนี่ยผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยชีวภาพนะครับเลยจะเป็นน้ำหมักแห้งแรงต่างก็เริ่มทำแล้วก็เรียนรู้การจัดการงานที่มีร่วมกับหน่วยงานที่มาส่งเสริมนะครับอันนี้เรื่องการเรื่องนี้เรื่องที่5ที่เราดูเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะว่าจากบัญชีแล้วจ่ายสุขภาพเป็นอันดับ3คนที่นี่เจ็บป่วยไปจากการใช้สารเคมีมากไปตรวจโรงพยาบาลจะเจอค่ารักษาที่บ้านถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนจะเจอหลักพันนะครับหลายเชิงเป็นหลักหมื่นโรงพยาบาลชุมชนหลักพันเพราะนั้นเราก็มาดูแลเรื่องสุขภาพกันจริงจังจนสุดท้ายเรื่องของปลายมุกแต่ก่อนร้านเหล้าร้านยาดองจะเป็นหมู่บ้านนะครับใครมีพวก3 ปีผมก็ตั้งร้านเหล้าเองแล้วร้านยาดองนะครับหวยนะครับก็เป็นเจ้ามือรายใหญ่ในหมู่บ้านนะครับหลักช่วย2 งวดปกติ1 งวดเอา4 งวดสมัยนั้น4 งวดนะครับไก่นะครับตีทุกวันนะครับไม่ใช่กีฬาเพื่อเรียนสวนแล้วนะครับตีเป็นกีฬากินบ้านกินที่ดินเลยนะครับกินหมดเลยนะครับก็จะมีเป็นใบเหล้ากินกันใช้ทุกอย่างที่แรงมาซื้อเหล้าปัจจุบันร้านค้าเชิญหรือร้านค้าเดียวไม่ถึงไหนบุหรี่สุรานะครับนำชนไม่สูบเหล้าไม่สูบเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุรานะครับเยาวชนที่นี่อัตราการเสพนะครับผมคิดว่าไม่เกิน2%ถ้า100 คนเยาวชนที่ไม่เกิน2 คนนะครับจะเป็นการฝึกฝนที่เราดำเนินการมาเรื่องของไฟมันก็เป็นจริงที่นี่เจ้ามือหวยรายเดียวนะฮะรายย่อยนะครับผมบอกเลยว่ารายย่อยนะครับปีจะง่ายนะครับบอลไก่เหลือไหมเหลือบอลเดียวนะครับแต่เป็นการไม่ตีแข่งขันอย่างนั้นแล้วไม่ได้เปิดแล้วเป็นการเปลี่ยนแล้วก็เพาะไก่ชนขายเป็นอาชีพไปแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราดำเนินการแล้วบอกว่าพอเจอจุดเปลี่ยนนักเรียนเริ่มเปลี่ยนแล้วก็เลยเกิดคนที่บอกว่ามันมีแผนงานทั้ง6 ด้านผู้ใหญ่ทวีก็เลยบอกว่าแล้วใครจะทำเนาะนะครับหมู่บ้านผู้โตเองก็ได้โอกาสที่บอกว่ามีทั้งข้าราชการเกษียณนะครับภูมิปัญญาที่มีความรู้นะครับคนหลายคนก็เคยช่วยผมเรื่องนี้ฉันถนัดฉันทำได้
นะครับอาจารย์บอกนะอาจารย์ที่จุฬานะแล้วอยู่ที่นี่บอกว่าเกษตรแล้วมาอยู่ที่นี่ต้องบอกว่าฉันอยากทำเรื่องวัฒนธรรมชนอยากทำให้ลงมาแล้วช่วยทำเรื่องวัฒนธรรมชนดึงคนมาลงกันและเปลี่ยนมือกันนะครับคนที่ทำงานสิ่งแวดล้อมต่างทำงานการบินเกษียณมาอยากจะทำเรื่องสิ่งแวดล้อมคุณดูแลเรื่องเกษตรธรรมชาติก็เลยเกิดจิตอาสาขึ้นมานะครับไม่อิงกับผู้นำทางการนะครับก็เลยเป็นเรื่องของจุดเปลี่ยนที่เราเจอนะครับเมื่อปี2540ถึง2545หลังจากนั้นพอเจอจุดเปลี่ยนแล้วเจอแผนแล้วมันจะพิจัยอย่างไรได้แผนงานแล้วนะครับคนที่นี่พลิกใจอย่างไรนะครับคนที่เลยจะบอกว่าเรา3ตัวที่ทำให้คนที่นี่พลิกใจได้ก็คือ1เขาเห็นทางรอดแผนงานที่มีเวลาที่ได้แผนแล้วคนที่นี่จะเอาไปใช้ทั้งหมดนะครับจากปีที่3เรียนมีสอนได้เขียนทั้ง6แผนครับแล้วก็นำไปใช้นะครับประสานหน่วยงานแล้วก็นำมาใช้คนที่เริ่มเห็นทางรอดนะครับเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เราต้องการมันเริ่มเข้ามาเริ่มเห็นทางรอดร่วมกันตัวที่2เรื่องของจุดพลิกใจจริงคือเรื่องของภูมิปัญญานะครับมันเริ่มเกิดภูมิปัญญาที่แสดงคนที่มาหมู่บ้านเยอะขึ้นคนที่หัววิชาครับนั่งนิ่งๆนะครับประชุมก็นั่งอยู่หลังนะครับเริ่มแสดงตัวว่าเรื่องนี้ฉันอยากทำเรื่องนี้ฉันมีความรู้ฉันอยากช่วยนะครับเราก็ใช้ภูมิปัญญาเข้ามาช่วยนะครับตัวที่3ที่เป็นจุดวิจัยการลงตัว43ลงตัวครั้งแรกแค่คนไม่ถึงจะจำนวนนี้นะครับแล้วก็มีการลงตัวกันอยู่ตลอดเวลานะครับลงตัวที่นี่สามารถที่บอกว่าลงตัวเสร็จคนที่นี่คิดว่าจะสร้างศาลากลางบ้านนะสมัยนั้นผมเป็นเจ้าที่อบตก็นั่งฟังชาวบ้านที่นี่ประชุมแล้วไปทำงานที่อบตนะวันนั้นก็มีการประชุมสภาชาวบ้านทุกโปรงเขียนแผนเป็นตัวหนึ่งขอศาลากลางบ้านไว้ที่บ้านทุกโปรงที่นี่นะครับผมก็นั่งฟังเป็นคนคุมเครื่องเสียงอยู่ด้านหลังประชุมผู้บริหารท่านนายกสมาชิกก็ตกเขียนทั้งหมดเรื่องของงบประมาณนะครับประจำปีหมู่1ขอไฟฟ้าก็ได้ประปาก็ได้ถึงผู้กองก็ได้ถึงหมู่12ขอศาลากลางบ้านนะครับทุกคนถกกันมากเลยเงิน120,000นะผมนั่งอยู่แล้วล่ะนะครับจะสร้างมันทำไมที่อย่างที่สร้างไว้ก็ไม่มีใครมาอ่านเลยจากเลยเขาไม่เข้าใจว่าจุดประสงค์นะครับแล้วก็เป็นอาจจะเป็นจุดบรรดาจะดึงถึงเราเจ้าที่อบตเป็นสมาชิกนะครับผู้บริหารบอกว่าสร้างไว้ทำไมนะครับขออภัยนะครับสมาชิกสร้างไว้เดี๋ยวหมาก็นอนสร้างมันไม่เกิดประโยชน์ที่อย่างที่หมาก็ไปนอนสร้างไว้เดี๋ยวหมาก็นอนนะครับเราก็ยืนยันว่าสิ่งที่เราขอไปอย่างศาลากลางบ้านก็เป็นที่รวมตัวรวมกิจกรรมนะครับรวมข้อมูลของหมู่บ้านไว้ให้บริการชาวบ้านที่นี่เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผนงานที่ชาวบ้านคิดไว้ทั้งหมดนะครับเขาไม่ให้เราก็เลยทอดประปาปี2543เข้าป่าการบ้านครั้งแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมเป็นที่มีป้าสวิงท่านให้ที่1 งานมูลค่า300,000 บาทเห็นแล้วว่ามันสำคัญให้ที่ไว้ก่อนเลยนะครับเราก็ทอดประปาแล้วผมดินรอแล้วปี44นะครับก็ขอไปโครงการเดียวกับศาลากลางบ้านซึ่งเขาไม่รู้จะให้อะไรแล้วของโครงการเดียวก็เลยให้มา120,000นะครับแล้วก็เริ่มจับเป็นศาลาเล็กๆแล้วก็ต่อไปชุมชนบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆต่อขึ้นมาเพื่อจะให้เหมาะสมกับการใช้ของชุมชนที่นี่นะครับปัจจุบันบ้านที่จำนวนประกาศ13 หมู่บ้านมีที่ไว้ให้หมานอนครบแล้ว13 หมู่บ้านตามโมเดลบ้านที่ตกลงที่นี่นะครับอันนี้คือเรื่องของการลงตัวที่เราบอกนะครับมันเป็นจุดวิจัยมีที่ลงตัวนะครับมีที่ทำการลงข้อมูลมีที่ให้บริการชาวบ้านลงตัวเกิดกิจกรรมตามแผนงานภูมิปัญญาเริ่มมาช่วยงานจิตอาสาเริ่มเกิดนะครับแล้วเราก็ดำเนินการทำแผนงานทั้งหมดที่ชาวบ้านต้องการโดยภูมิปัญญาเข้ามาช่วยขับเคลื่อนได้นะครับปี49เราก็เห็นผลสำเร็จที่เราดำเนินการมาตลอดเวลานะครับมันเป็นจุดพลิกชีวิตนะครับมี4 ตัวที่เราเห็นชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนนะครับก็คือบอกว่าอาชีพรายได้นะครับตัวที่2เรื่องของสังคมวัฒนธรรมตัวที่3เรื่องความสามัคคีความเอื้ออาทรนะครับตัวที่4วิสาพัฒนาที่มันชัดเจนอาจจะเป็นคำใหญ่สำหรับหมู่บ้านคำว่าวิสาพัฒนานะครับแต่ว่ามีแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้านที่ชัดเจนนะครับอาชีพรายได้เป็นอย่างไรจากเดิมทำนาเดียวนะครับทำไร่อย่างเดียวนะครับว่างก็เล่นไพ่ดีกินเหล้ากินไก่อาชีพเสริมไม่มีพอดำเนินการตามแผนที่จะหมดแล้วนะครับ49นะครับ36นะครับจากการเก็บข้อมูลที่นี่เป็นครอบครัวขยายทำนาที่เดียวกันนะครับมีรายได้จากการลงทุนที่เดียวกันที่นี่จะมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อคนต่อปีที่ประมาณ 6,000 บาทต่อปีนะครับปี30นะครับเพราะฉะนั้นทำไมจะไม่เป็นดีได้นะครับแต่ปี49จากการเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับตามจปชที่เราเก็บอย่างจริงจังนะครับแล้วก็จริงจังนะครับอันนี้ใช้คำว่าจริงจังและตรวจสอบได้นะครับปี49รู้ว่าคนที่นี่มีรายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีประมาณ 70,000เฉลี่ยคือรายได้จากปีนึง 6,000กลับมาได้ 6,000 ต่อปีกลับมาได้ 6,000 ต่อเดือนเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันจริงไหมนะครับกับพื้นที่ตรงนั้นนะครับอาชีพรายได้เปลี่ยนอาชีพเสริมมาเริ่มเข้ามากระท้อนจากที่เหลือขายเรื่อยๆไม่ไปทำปุ๋ยเรื่องการทำปุ๋ยแล้วนะครับเนื้อที่เหลือเราคุณภาพดีที่เรามาทำนะครับแต่เหลือจากการขายบ้างอะไรบ้างต่างๆนะครับจากกระท้อนโลละ2 บาท
นะครับแต่รูปง่ายๆใช้แสงอาทิตย์นะครับขาย130 140ขาย90หัวไทยได้นะครับสร้างรายได้เฉพาะทำสะท้อนอย่างนี้นะครับแค่3-4 เดือนมันคือที่ทำจริงจังจะได้40,000-50,000 บาทง่ายๆนะครับตากแดดไว้แล้วก็ไปทำเองนะครับอาชีพเสริมที่เข้ามานะครับเป็นเรื่องของอาชีพรายได้ตัวที่2ที่บอกเป็นชีวิตของบ้านทุกคนสังคมวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปนะครับวันนี้รู้ว่ามันถูกลื้อหมดแล้วนะครับวันนี้วิถีชีวิตแบบในหนังละครนะฝันเรียมเอาแรงเกี่ยวข้าวช่วยกันที่นี่ช่วยกันหมดน้ำลงมามีการพูดคุยกันนะครับทำแรงนี้ก่อนช่วยกันนี้เสร็จแล้วถ่ายออกมานะครับดูแลช่วยกันนะครับวันนี้ปลาบ้านนี้วิทย์บ่อได้ปลาตัวนึงนะสามารถเก็บพริกบ้านนี้มาเกิดบ้านนี้ไปแกงบ้านนี้ได้นกฝักมาตัวนึงทรมานสัตว์นะแล้วเราได้มาบังเอิญมันมาติดกับที่ระหว่างเราไถนาก็แกงอีกเมียบ้านนี้ก็ได้กินแกงนกฝักให้บ้านนี้ก็ได้แกงปลาที่กินลูกบ้านนี้เป็นลูกบ้านนี้นั่งด้วยถึงอย่างนี้แจ้งไปไม่มีการโกรธกันนะครับมันกลับมาหมดได้เปลี่ยนรู้ไม่มีของพิชาวันที่16เริ่มจาก16 เมษายน 43ที่เราทำบุญกลางบ้านจนถึงปัจจุบันนี้ทำมาทุกปีนะครับเราจะมานัดรวมกันที่นี่โดยไม่นัดหมายชาวบ้านที่นี่จะมาพวกเด็กแกงนะครับไม่ว่าอยู่ไหนเมาไม้มาแต่ไม่มีเหล้านะทีนี้นะครับจะมารวมที่นี่เหมือนเช้าทำบุญตักบาตรร่วมกันนะครับตั้งกองพระป่าถวายวัดนะครับหลังจากนั้นรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุทั้งหมดเด็กที่นี่จะเอาผ้าที่เป็นจากชุมชนมอบให้กับผู้มาดึงไว้เข้าหากันเลยสสอบตนายกไม่ต้องมานั่งดูเฉยพอเด็กเขาทำมันเองนะครับเด็กที่นี่แต่อนุบาลยันอนุปริญญาได้รับทุนการศึกษาทั้งหมดทุกคนปีนี้จะ57 คนเยอะไหมครับทุนแล้วเท่าไหร่20,200 บาททำไมนะเนาะคือ200 บาทไอ้คนที่ได้200 บาทปี2543นะครับวันนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่เกษตรศาสตร์นะครับประมงนะครับวันนี้ก็ทีนี้กลับมาโชว์บอกที่หมายถ้าหมู่บ้านเนี้ยแจกคุณแล้วถ้าเด็กคนไหนขาดรองเท้าบอกเลยนะทำไมก็200 บาทที่ให้ไว้ปี43เขาไปซื้อรองเท้าใหม่ให้ใส่ไปเรียนเขาได้เป็นอาจารย์เกษตรวันนี้ก็จะกลับมาเวลาว่างๆสอนที่จะช่วยเรื่องงานวิจัยน้ำมาการทำมาช่วยวันนั้นคือ200 บาทเพราะฉะนั้นเด็กที่นี่จะตื่นเต้นมากใกล้วันสงกรานต์จะแต่งตัวสวยๆนุ่งชุดไทยมารดน้ำหัวแล้วก็มารับทุนการศึกษาด้วยไปนั่งยิ้มแย้มแจ่มใสกลับไปนะครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเรามาทำบุญกันรอบนี้ก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมชนนะครับยาเสพติดที่บอกว่าจับได้ยาม้าเป็นสุดท้าย440 ขึ้นเม็ดนะครับปัจจุบันคนที่โดนจับได้นะครับเป็นต้นแบบของหมู่บ้านประมาณในนั้นแข่งนะปีนี้นะครับเจอขั้นตอนที่คุ้มที่9มีการบริหารจัดการคุ้มบ้านคุ้มที่9เจอผู้เสี่ยง1 รายนะครับวันนี้คัดกรองแล้ววันนี้กำลังส่งเข้าสถานบำบัดนะครับเป็นการให้โอกาสกันนะครับสังคมวัฒนธรรมมันเปลี่ยนไปนะครับความสามัคคีเอื้อทอนนะครับอย่างที่บอกมีอะไรก็แบ่งปันกันช่วยเหลือกันแต่ก่อนงานหมู่บ้านที่นี่ยากมากนะหน้าที่อบจผู้ใหญ่บ้านนะครับปูคลองน้ำจะลงจากภูเขาส่งที่โรงน้ำจะท่วมปล่อยรออบจท่วมก่อนรอถึงเป็นชีพเนาะนะรอเงินมาช่วยดีกว่าไม่ต้องทำอะไรพวกเราก็นั่งรอกันอย่างเดียวนะครับเราคุยกันแล้วไปเกิดแผนพัฒนาที่เป็นแผนคุ้มตัวเองทั้งหมดแบ่งคุ้มบ้าน9 คุ้มบ้าน2 เสาไฟนี่คุ้มที่4ประกาศตัดหญ้าร่วมกันที่คุ้มตัดหญ้าเต็มถนนหมดนะครับเหมือนกับแข่งขันว่าถ้าคุ้มฉันไม่เกณฑ์ก็โดนประจานโดยสายตาขยะเก็บไปเองนะครับแล้วต้องรอกันต่อนะครับในคุ้มบ้านเขาจะดูแลกันด้วยระบบของคุ้มบ้านมีประธานอสมไม่ใช่เมียผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่หลานผู้ใหญ่ไม่ใช่พี่น้องผู้ใหญ่นะครับแต่ละคุ้มจะมีอสมดูแลทุกคนนะครับประธานคุ้มไม่ใช่ผู้นำทางการเป็นผู้นำทางธรรมชาติทั้งหมดที่มีอิสระในการทำงานนะครับก็เลยไม่น่าแปลกใจว่าทำไมทุกคนมีกรรมการ27 คนของบ้านเล็กๆนะครับเราก็เลยบอกว่ามันก็เลยเป็นเรื่องของสามัคคีและสอนวันนี้ถ้าน้ำตำบลเขาเพิ่มเตือนว่าฝนตกหนักที่บริเวณชายเขาใหญ่ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับน้ำถึงตัวโป่งไม่ว่าการเข้ามาถึงคนที่จะเอาจอบเราเห็นแล้วมีตามฝ่ายทางแล้วก็ช่วยกันรอนะครับค่าน้ำค่ากินค่าอยู่ทั้งหมดศูนย์นี้ศูนย์เล็กๆนะครับมีบริหารจัดการสูงปีละ300,000พิเศษจากพวกท่านที่มาดูงานนี่แหละอย่างเราเชี่ยวนะจ่ายเงินต่างๆที่เหลือทั้งหมดตัวกองนี้ก็ช่วยแต่หญ้าไม่ต้องเอาน้ำมันออกมานะเปิดจ่ายให้หมดนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราบอกเกิด3 วันนี้เลยยุทธศาสตร์วัฒนาจากปี3เพื่อจะมีมาสอนทำแผนแบบง่ายๆนะครับชาวบ้านที่นี่ก็เลยคิดถามว่าถ้าจะทำอะไรมันต้องมานั่งคุยก่อนนะครับก็เลยเป็นยุทธศาสตร์ที่บอกว่าวันนี้บางคนมาผู้ใหญ่บ้านที่นี่ทำไมเด็กจังอายุเด็กนะแต่หน้าไปหมดแล้วนะทำงานนะครับทำไมเด็กจังเขาบอกว่าอยู่ในวาระ60 ปีนะครับปีหน้าก็จะครบ6 ปีที่ชาวบ้านเลือกมาปีหน้าที่นี่อาจจะมีผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงก็ได้อายุ27 ปีน้องได้ทำงานเหมือนเดิมนะอยู่หน้าห้องสมุดการอีกที่อาจจะเป็นที่จะทำงานกับหมู่บ้านแล้วก็มีความคล่องตัวสูงและทำงานเก่งผมก็จะไปละไปขายไก่ทำสวนเหมือนเดิมนะน้องมาอยู่ทำงานแล้วก็ช่วยหมู่บ้านเหมือนเดิมนะเพราะว่าใครมาทำงานที่นี่ก็ได้เพราะเรามีวิชาแผนที่เราทำไปแล้ว
ทุกคนมาก็เป้าหมายเดียวกันในการทำงานมันจะใช้ได้เลยนะครับมันจะเป็นตัวที่แบบว่ามันเป็นตัวพลิกชีวิตของคนที่นี่นะครับผมขอเวลานิดนึงนะครับพูดก็ไม่เก่งพยายามบรรยายให้เห็นภาพนิดนึงนะครับปัจจัยสู่ความสำเร็จเนาะการถามเลยนะครับผมจะบอกปัญหาสั่งให้ถามปัจจัยก่อนนะครับถ้าบอกว่าเรากลับไปหมู่บ้านเราแล้วเนี่ยหมู่บ้านเราก็มีเหมือนนี่หมดมันดีหมดได้อีกต่างหากนะแต่เรายังไม่หยิบมาเล่าเฉยๆหยิบมาใช้เฉยๆนะครับเราเองก็เก่งเรื่องเกษตรมากแต่เราจะไม่ได้บอกข้างบ้านเนาะนะครับที่นี่มันมีปัจจัยอยู่4ตัวเหมือนกันปัจจัยมันก็มาจากการทำงานนะครับคนนะครับผู้ใหญ่จะมีเป็นคนฉลาดแกใช้ทุกคนในหมู่บ้านสมัยนั้นถ้าเป็นผู้นำทางการเราไปช่วยตอนที่เริ่มทำงานในตัวของการเอาเด็กมาทำงานแล้วผู้ใหญ่บ้านทางการเริ่มเห็นผลงานก็เลยขึ้นมาเป็นผู้ช่วยนะครับเริ่มเห็นร่วมผู้นำทางการธรรมชาติรวมกันนะครับผู้ใหญ่เป็นคนฉลาดจะใช้คนนะครับทั้งหมดที่มีหมู่บ้านภูมิปัญญาท่านไปจีบหมดเลยบ้านนี้เก่งนี้มาเลยนะยกย่องนะครับยกย่องที่ประกาศทำใบประกาศให้ในภูมิปัญญาคนเหล่านี้นะครับพอได้กำลังใจเริ่มออกมาเริ่มมีเรียนรู้เริ่มมีการทำเรื่องของการพาไปอบรมบ้างไปเปิดตาบ้างก็เริ่มที่จะเข้ามาทำงานในหมู่บ้านนะครับภูมิปัญญาต่างๆนี้ก็เลยเริ่มเกิดออกมายกตัวอย่างภูมิปัญญาบอกว่าคนที่นี่เขาบอกว่าเมาเหล้าเก่งลูกหาเมาเหล้าอย่างเดียวเลยนะครับแต่ลูกหาเป่าแซกโซโฟนเราเล่นดนตรีไทยเก่งมากนะลูกหาก็จะเป็นภูมิปัญญาด้านดนตรีไทยภูมิปัญญาเมาได้ไหมนะที่16คนแก่คนเดียวเลยประชาชนที่นี่ดนตรีไทยอย่างเงี้ยดึงมาใช้ทุกคนแล้วทุกคนก็จะมีส่วนร่วมกับชุมชนนะครับลุงเลิศนะครับลุงเลิศเป็นสับปะเหร่อตอนนี้อยู่ที่หมู่4แล้วลุงเลิศเป็นสับปะเหร่ออยู่ที่ไร่หนึ่งเวลาที่ประชุมลุงเลิศจะนั่งหนังลุงเลิศเป็นสับปะเหร่อเขาส่งอย่างเดียวนะครับเวลาที่หน่วยงานมาคนหมู่บ้านก็จะไหว้เจ้าที่ไหว้ข้าราชการใส่เครื่องแบบน้องเด็กๆนะครับลุงเลิศมามีแต่ว่านั่งหลังประชุมคนข้างหน้าก็จะนั่งคุยลุงเลิศนั่งฟังนะครับลุงเลิศถามในที่ประชุมนะครับพวกเราไม่ถามเราไม่คุยกันนอกแล้วก็สร้างความแตกแยกลุงเลิศก็ถามนะครับลุงเลิศก็มีความรู้สับปะเหร่อนะครับเรากลับไปดูบ้านลุงเลิศลุงเลิศสนใจครับดูบ้านที่แกมีไร่เดียวนะครับสตรอเบอรี่สตอแกปลูกได้หมดเลยนะครับไม้แต่นิ้วก้อยยันไม้ซูมแกเผาได้หมดเลยนะครับฐานแกว่าทำใส่ได้หมดเลยผักแกกินได้ทุกอย่างมีทุกอย่างที่จะกินบ้านก็มีรถยนต์มีมอเตอร์ไซค์เหมือนบ้านเลยนะชีวิตน้ำยาทุกเรื่องยาแกทำไว้ใช้หมดเลยนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราบอกว่าคนอย่างนี้น่าจะมาไม่ได้บอกแค่ว่าเขาเป็นสับปะเหร่อนะครับปัจจุบันท่านรองนายกสมัยท่านรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ท่านรองนายกสีเทพมาเยี่ยมที่นี่นะท่านรองมาผมรายงานส่งท่านไปก่อนเข้ามาก็ยกมือไหว้ไม่ไหว้ผมไหว้ลุงเลิศก่อนผมก็จะทำเริ่มโชว์ปัจจุบันลุงเลิศนั่งหน้านะครับผู้ว่ามาที่มือไหว้ลุงเลิศก่อนไหว้เพราะว่าท่านสามารถที่เอาความรู้ที่เราดูมาแล้วท่านก็สอนคนนะครับได้อัตโนมัติไม่เห็นมีใช้คนเหล่านี้นะครับผู้นำทางธรรมชาติที่ผมบอกว่าทำไมที่นี่มีกรรมการเนี่ยทุกบ้านแต่ละทุกมีประธานทุกบ้านที่เป็นผู้นำทางธรรมชาตินะครับผู้นำทางการแค่นั่งบริหารนะครับผู้นำธรรมชาติมานั่งคุยกันนะครับกรรมการก็เลยเกิด27 คนนะครับกลุ่มองค์กรการที่หมู่บ้านพวกผมไม่ได้เป็นประธานเลยเป็นแค่ที่ปรึกษาเขาจะบริหารจัดการเองนะครับแล้วมันก็จะมีแบบตำแหน่งนะครับตัวที่3เรื่องคนที่จะใช้เรื่องจิตอาสาแกฉลาดนะครับท่านบอกว่าการใช้เรื่องจิตอาสานะครับถ้าชุมชนเข้มแข็งและครอบครัวร่วมสลายไปไม่รอดชุมชนจิตอาสานี้แกเลยตั้งเรื่องกองทุนเข้ามาช่วยเรื่องจิตอาสาขึ้นมาที่บอกว่า300,000ศูนย์บริหารได้เข้าให้จิตอาสาตำรวจหมู่บ้านนะครับถึงปีวันที่16 เมษายนบ้านรับ2ด้วยนะมี2ข่าวไล่ออกนะมีการเชื่อชูยศการตำรวจบ้านถึงท่านเองแล้วนะปฏิบัติงานดีนะครับมีตั้งให้เป็นพันตำรวจเองนะครับให้เกี่ยวกับนั้นเลยจากดาบตำรวจเป็นพันตำรวจเองหมดนะครับพวกเราย่อมเรียกผู้พันนะแต่ก่อนเรียกดาบเรียกผู้พันนะครับปีทำงานทั้งปีได้ 1,000 บาทแต่ว่าตรวจเวรมีเวรเลี้ยงให้แต่ว่าปีนี้ได้1,000 บาทตรวจเวรเปลี่ยนชุดให้นะแต่ไม่ติดยศติดไม่ได้จะเปลี่ยนแค่ชื่อให้ยศนำหน้านะครับวันนี้จากใน10วันนี้ทำงานประมาณ10 กว่าปีตอนนี้ขึ้นพันตำรวจเอกหมดแล้วนะครับรอเป็นผบ.อย่างเดียวนะครับเราก็ให้ถึงคนที่เปิดเสียงตามสายปาลูบินแกเปิดทุกเช้าแกบอกไม่เอาหรอกนะเราก็ให้เป็นน้ำใจเพราะแกเปิดข่าวสารให้คนที่ฟังนะครับยัน2 โมงทุกเช้านะครับคนเหล่านี้ที่ทำงานเราให้เป็นค่าจัดใจเรียกค่าจัดใจนั้นเป็นสิ่งน้ำใจและเชื่อชูเขานะครับก็เลยเกิดจิตอาสาที่มันไม่พอคนที่นี่เวลาไปอบรมนะครับศูนย์ที่นี่จะส่งให้ค่าเสียเวลา200ค่าน้ำมัน100 บาทตอนนั้นเข้าไปด้วยความตั้งใจไม่กังวลว่าลูกจะกินอะไรทั้งหลังไปแล้วได้ความรู้กลับมาแต่วันที่12คุณรู้สอนในบ้านที่นี่ไม่ได้นะครับปัจจัยที่2ภาคีเครือข่ายมีทั้งรัฐเอกชนที่ลงมาตั้งแต่ปี40เยอะมากที่นี่นะครับถ้ารวมทุนแล้วเป็นทุนที่มหาศาลนะครับเราหลงทางมา 4-5 ปีตั้งแต่40-44เราใช้ทุนของภาครัฐภาคองค์กรต่างๆเนี่ยโดยเปล่าประโยชน์หลายโครงการ
เราก็เลยนั่งคุยกันสุดท้ายแล้วที่นี่จึงได้กำหนดเรื่องทุนว่านะครับใช้ทุนเนี่ยต้องไม่ได้ถึงเงินนำหน้านะครับโครงการลงมา20,000อบรมเกิน30 คนหมู่บ้านมีสูงมี20,000หมู่บ้านนี้ครับหมู่บ้านของได้เหมือนกันนะครับเราใช้อย่างนี้นะครับในการที่จะบอกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เอาทุนหมู่บ้านไปใช้ปุ๊บชาวบ้านที่อยู่ว่าโครงการฉันนะครับแล้วเขาก็จะทำแบบจริงจังไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเซ็นชื่อเขาได้ไปเลี้ยงก็จบโครงการพอเป็นโครงการเงินของฉันเนี่ยผมก็เริ่มตรวจสอบการเริ่มทำจริงจังเริ่มวิเคราะห์เริ่มประเมินผลแล้วว่าทำแล้วมันได้อะไรนะครับเราก็จะมองทั้งภาครัฐเอกชนโดยไม่ใช้คำว่าเงินนำหน้าปัจจัยตัวที่3นะครับผมขอใช้เวลาอีก5 นาทีด้วยเวลาการเขียนผู้ในพูดก็คือเรื่องของแผนชุมชนแผนที่นี่เราบอกว่าชาวบ้านรู้จักแผนชุมชนไหมรู้จักแต่ถ้าเกิดมีมา2 ปีศึกษาแผนชุมชนที่นี่เก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับเราบอกว่าเก็บยังไงนะครับแผนชุมชนมันเกิดจาก2 ส่วนการมีส่วนร่วมนะครับวันที่2ก็จะมาที่ทั้งหมดชาวบ้านหมู่บ้านมานะครับประกาศเซ็นตั้งแต่ไม่เกิน10 นาทีทุกคนเลยต้องส่งตัวแทนมา1 คนนะครับมันเป็นการสร้างมานานนะครับการบูรณาการแผนทำโดยถ้าบอกชาวบ้านบูรณาการแผนชาวบ้านร่วมกันเนาะค่อนข้างจะสับสนในบูรณาการยังไงเนาะจังหวัดบูรณาการลงไปกันเลยเป๋ๆไปเลยบูรณาการที่นี่คือเอาทุกแผนมารวมกันแล้วก็ส่งไปให้หมดแล้วเนี่ยได้ครบชัดเจนเราคิดง่ายๆนะครับแผนบ้านทุ่งโป่งอยู่ที่จังหวัดแผนบ้านทุ่งโป่งอยู่กทสำนักงานใหญ่มือที่ใช้พัฒนาแผนบ้านทุ่งโป่งอยู่ระดับกรมกระทรวงนะครับนี่ไม่ได้อาจอยู่ที่สภาแล้วก็ได้แต่อยู่ไม่ได้นะสภาก็ต้องแผนเป็นกว้างไม่ได้นะครับอาจจะอยู่ระดับนั้นแล้วก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราส่งทุกแผนทุกกิจกรรมที่บ้านต้องการมาดีก็จะมีโครงการส่งว่าผู้นำชมรมทุกคนท่านได้รับการสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับขอให้มันจากแผนที่เราส่งไปนะครับเขาได้หยิบส่งมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้จากแผนนะครับตัวสุดท้ายปัจจัยสู่ความสำเร็จในเรื่องการใช้ศูนย์เรียนรู้ชุมชนสาระการบ้านที่นี่เปลี่ยนเป็นคำว่าศูนย์เรียนรู้ชุมชนเมื่อปี2549แต่เราได้รับประกาศเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่นำร่องของนายกเราก็ลบป้ายและเขียนว่าศูนย์เรียนรู้ชุมชนแทนนะครับแต่มีสาระการบ้านเวลาที่ผมประกาศเรียกชาวบ้านเรียกสาระการบ้านถ้าประกาศที่ศูนย์เนี่ยก็จะบอกว่ามันจะเป็นทางการหน่วยจะมีหน่วยงานมาก็จะแต่งตัวใหญ่นะครับก็บอกให้มาที่สาราการบ้านเรามาจากโบราณไปนาก็จะมาสบายๆก็นั่งดูทำเรานะครับสารานี้ที่บอกว่าปีที่3มาเริ่มที่เราขอลงมาสร้างไป3 ตัวที่เราขอแล้วเราไม่ได้รับนะครับเขาบอกว่าเป็นที่รวมตัวไงเราคุยตั้งแต่ปีที่3เลยถ้าเรามีสาราการบ้านชาวบ้านเนี่ยจะต้องมารวมตัวที่นี่นะครับมาพูดคุยกันที่นี่ทั้งหมดนะครับเราก็ใช้แต่ปีที่3มาทุกบ้านเรารวมตัวที่นี่ตัวที่2เป็นการรวมข้อมูลนะครับข้อมูลผู้ใหญ่บ้านข้อมูลอบตอะไรต่างๆที่นี่นะครับอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ในเอกสารชาวบ้านสามารถดูได้นะครับข้อมูลประชาสัมพันธ์บอร์ดอยู่ด้านข้างขับรถไปส่งผักกลับมาแวะเลยสูงมาดูได้นะครับคนที่ไปอบรมมานะครับสามารถเอาข้อมูลที่ได้จากองค์การถ่ายเอกสารเช่นประมาณศูนย์ถ่ายเอกสารมาแจกวันที่12ได้นะครับสามารถเข้าได้ตัวที่3รวมกิจกรรมนะครับเราใช้ตรงนี้ในการรวมกิจกรรมทั้งหมดเรากำหนดให้ทุกหน่วยงานนะครับถ้าใช้บริการหมู่12และหมู่บ้านข้างเคียงอย่างครอบคลุมให้มาวันที่12ท่านจะได้เป้าหมายครบทั้งหมดรวมทั้งหมู่บ้านข้างเคียงวัน1จะมาได้นะครับแต่วันที่2ที่จะเต็มไปด้วยโต๊ะกลางของราชการบ้านกลุ่มคนทรัพย์กลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจนะครับหน่วยงานจะมาโดยไม่นัดหมายอบตนะครับจะมาตั้งโต๊ะเก็บค่าน้ำประปาเก็บภาษีนะครับเกษตรพัฒนาชุมชนกศนเขาจะมาหมดโดยเราไม่ต้องนัดเขาจะรู้เขาจะมามีงานเข้ามานะครับมาให้บริการผู้สูงอายุที่นี่57 คนผู้พิการ4 คนตัวแทนมานะครับไม่มีอบตไม่มีเกี่ยวบ้านไม่แจกหาเสียงเขาจะมาลงที่นี่หมดทั้งหมดเราก็จะจัดตรวจสุขภาพทุกคนนะครับผู้สูงอายุมาก็จะคุยกันเองสนุกสนานปาร์ตี้4 โมงเช้าทุกกิจกรรมหยุดหมดนะครับผมในฐานะประธานต้องการการเปิดประชุมง่ายๆเลยชาวบ้านก็จะนำฟังเอาล็อกสเปคกันอย่างนี้เลยเนาะแจกเพียงที่4 โมงเช้าชาวบ้านเราคุยกันอยู่โลดเลยนะครับปัญหาออกมาหมดเลยปัญหาความต้องการ9 ทุ่มบ้านเล็กน้อยรวมหมดนะครับหลังจากนั้นปิดบัญชีเที่ยงนะครับบ่ายโมงกำลังการนั่งคุยกันงานนี้ชาวบ้านฝากสมาชิกอบตเดินหน้าของเรางานนี้ของผู้ใหญ่งานนี้ของสวอันนี้เป็นเกษตรอาสาสมัครเกษตรเดินหน้ามีคำตอบเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ออกมาตลอดที่มาทวงถามเรานะครับก็เป็นจุดที่เราใช้ในการบริหารบ้านจัดนะครับอันนี้การงานทั้งหมดที่เราบอกว่ามันก็เกิดจากภูมิปัญญาในนักผู้นำเสียสละนะครับต่อมาก็เลยพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับก็มีกระบวนการเรียนรู้ที่นี่ไม่มีหลักสูตรเรามีหลักสูตรที่ใช้ในการเรียนได้แต่ก่อนทำ MOU กับสถาบันศึกษานะครับแต่ปัจจุบันนี้เราคุยกันแล้วหลักสูตรของคนที่นี่นะครับจะลงใช้ไปแล้วกับนักเรียนร้อยจบปี3นะครับถ้ามาศึกษาดูงานได้ใน1 วันครับแต่ถ้าเป็นหลักสูตรที่บอกว่าอยากเรียนวิถีชีวิตพอเพียงวัดทุ่งโป่งใช้หลักสูตรอะไรดีผู้ใหญ่นะเช้าตื่นมาทำปุ๋ยไหมนะเวลานี้ทำน้ำยาเด็กส่งมาผมใช่นะครับเราก็ลงใช้กับนักเรียนร้อยจบปี3
หลักสูตรเราง่ายๆเปิดหลักสูตรแต่ตี 3นะครับปิดหลักสูตรประมาณ3:30นะครับทุกวันตี 3นะครับนักเรียนจบที่นี่ต้องมาเก็บผักใส่เข่งแล้วก็แบกขึ้นรถไปขายนั่งขายกับพื้นที่ตลาดในแหล่งของเราเรียนรู้การตลาดกับชาวบ้านขายของผักเราปลอดภัยคุยได้กินโชว์นักเรียนก็จะแบกไปขายซึ่งบางคนไม่รู้จักใบกะเพราไม่รู้จักใบโหระพาเขาก็ไปขายแล้วก็เรียนรู้การตลาดกับชาวบ้านวิถีชีวิตเป็นยังไงกลับมาทำกับข้าวกับชาวบ้านพ่อแม่ที่นี่ไปเอาปลาในบ่อมากินนะครับบ่อน้ำที่บอกว่าอยากจะมีขุดบ่อแรกปี254637ที่ขุดบ่อแรกนะครับปัจจุบันนี้นะครับเขาวิ่งไปในทุ่งกระโปรง147บ่อถัดน้ำเล็กนะครับท่านอาจจะตกบ่อตายได้นะครับถ้าไม่รู้จักจริงเพราะเรามีการเรียนรู้และต่อยอดการเก็บน้ำไม่ใช้นะครับปริมาณการเก็บน้ำพอภาคเกษตรที่ดูแลเราจึงไม่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับเพราะฉะนั้นเด็กก็ตื่นมาแล้วก็เรียนรู้วันนี้พ่อทำอะไรวันนี้ต้องดูแลเรื่องต้นไม้เอาปุ๋ยที่ไหนปุ๋ยชีวภาพทำยังไงนะครับดูแลในการให้น้ำมันจะเรียนรู้เรื่องเขาทำดีนะครับแล้วเดินเข้าไปปลูกผักเหมือนกันทั้งทุกบ้านเลยแล้วก็ขายยังไงนะครับการตลาดแบบชาวบ้านที่นี่คนที่นี่ไม่จบการตลาดทุกคนบัญชีก็ไม่จบทุกคนนะผมจบการจัดการแค่ปวสนะแต่คนที่นี่สามารถจัดการให้ผักที่ปลูกทั้งคู่ได้เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวได้เข้ามาในกลุ่มบ้านปลูกเหมือนกันหมดเลยแล้วก็ขายยังไงนะครับแม่ค้ากลางคนเดียวกลุ่มเขาก็จะรับไปกินเปอร์เซ็นต์เล็กน้อยนะครับวันนี้ออเดอร์ก็มาปักปูดนะครับ300 กรัมปัจจุบันนี้ก็ได้60นะครับ65 30ได้300ต่อปักปูดแต่ขายตัวนี้ลงก็จะมีการพันนะครับตลาดกระชันกันนะครับก็เป็นพื้นที่ประมาณหน้าน้ำเป็นที่สระน้ำอย่างนี้ที่ผมบอกนะก็จะมีกระจายอยู่ทั้งหมู่บ้าน147สระน้ำนะครับมีการเก็บน้ำวันนี้บ้านลุงตัวมีรุ่นสายเก็บน้ำได้นะครับนี่ก็เป็นป้ายเขาบอกว่าโทรติดต่อทางเลขาสูงนะบอกว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูงานใช่ไหมครับต่อไปท่านมาเองเลยนะครับถ้าเห็นป้ายต้องเข้าไปคุยเพราะที่นี่กระบวนการสูงตรงนี้เป็นจุดประสานงานและการรวบรวมข้อมูลแหล่งเรียนรู้นะครับบ้านนั่นแหละเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตนะวันนี้ภูมิปัญญาผมยังคิดจะทออยู่เลยมันผมเข้าไปดูด้วยนะครับอย่าไปทักแรงแกตกลงมาพยายามให้เด็กได้ก่อนนะภูมิปัญญาผมเมื่อกี้กำลังถากหญ้าเลยนะครับอีสานมาอีสานมาบอกหญ้าที่ลุงอย่าไปถากนะครับเอาไปตากแห้งต้มยาแก้ปวดข้อได้ดูแลผมเลยเอามาต้มเห็นไหมที่นี่กระบวนการเราต้องการการแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็เป็นผลผลิตกระท้อนเป็นผลไม้ที่เราเก็บลูกตัวนี้มะยงชิดลูกโตนะครับเอาไปปลูกได้หมดนะครับมีต้นพันธุ์นะครับแต่คุณภาพต้นที่นี่ไม่ได้รับรองนะครับตอนนี้เรื่องผลไม้กำลังขึ้นมาครับทุเรียนต่างๆนะครับลูกโตได้กว่านี้นะถ้าขยายก็มีนะครับอันนี้ฝากนิดนึงอันนี้ก็เป็นตัวที่เราถอดแล้วก็ช่วยกับโครงการนายนสมหมายไทยว่าทำงานกับตัวนะครับถ้าเรากลับไปหมู่บ้านแล้วเนี่ยกสน.เองก็จะมีแนวทางในการทำงานนะครับมีตัวหนึ่งนะครับทุกกระโปรงเองก็มีมาตรฐานในการทำงานนะครับเรียกว่างานชุมชนนะครับเราใช้กับโครงการชุมชนที่50นะครับมีการเข้าไปแล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็ถอดออกมานะครับเราบอกว่าถ้าทำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนเวลาที่มีคณะมาแลกเปลี่ยนแล้วเขาบอกว่าผู้ใหญ่เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผู้ใหญ่คิดว่าที่อยู่ที่ตำบลพอเพียงอย่างและคำว่าพอเพียงของผู้ใหญ่คืออะไรนะครับแรกผมตอบไม่ได้ผมก็จะว่าไปหาหลักฐานทางวิชาการการประเมินนะครับตัวชี้วัดต่างๆเข้ามาแล้วมันเป็นอย่างนี้ตัวเลขมาคุยกันมันก็ไม่ได้ผมก็เลยบอกที่ทำงานมานะครับตั้งแต่เป็นสมาชิกก่อนก็นั่งอยู่ตัวเนี้ยก็เห็นว่าถึงที่เราทำลงไปความพอเพียงมันเกิดอะไรรั้วมันลึกถูกลื้อออกนอกคนมันเริ่มคุยกันแลกเปลี่ยนกันวิชาการลงมาพวกเราก็คุยกันสนุกสนานนะครับถึงวันที่12คนที่มานะครับปีนี้ยังเงินมันตกไม่กู้ต่อแล้วนะทำไมล่ะปีนี้ขายกระท้อนได้เยอะไม่กู้ละวันนี้มาเปิดบัญชีขอเปิดบัญชีเพิ่มบัญชีไม่ให้ลูกเลยไหมเงินออมมันเริ่มเหลือยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้ฉันได้พันข้าวมาใหม่พันนู้นมาใหม่คุยกันมันเริ่มแบ่งปันเริ่มช่วยเหลือกันเริ่มคุยกันนั่นแหละพอเพียงชุมชนต่อแค่นั้นนะครับแล้วก็บอกมันเข้มแข็งยั่งยืนยังไงจากประสบการณ์ผมก็บอกว่าชาวบ้านที่เนี่ยเวลาทำแผนอะไรก็คุยเรื่องนี้ก่อนเลยมาตรฐานงานชนไอ้7 ด้านที่เรียนมาบอกเป็นหลักก่อนเลยที่เราต้องทำนะครับเรียนรู้ได้ถ้าหลักมีนะครับแผนรู้สึกได้นะครับเราก็ใช้ตรงนี้อันที่เสริมให้นะครับถ้าเราทำงานชุมชนจบแล้วจอดำนะครับจอดำเนื่องจากเพื่อสิ่งไม่มีจริงนะครับจอดำไปแล้วเพราะฉะนั้นนั่นคือการดำเนินงานทั้งหมดของบ้านที่ลงที่นี่นะครับตั้งแต่ผู้นำรุ่นที่1ที่2ที่3ที่4นะครับที่นี่ไม่มีการเลือกผู้นำมาแล้ว3รุ่นอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับผู้นำเกิดจากคนที่ทำงานที่สูงที่นี่มาขึ้นมาทำงานนะครับสมาชิกอบตได้เลย2 เดือนหน้านะครับมีผู้สมัครผสมจะลงละ4 คนนะครับผู้ใหญ่บ้านไม่ต้องเลือกนะครับเลือกกันเองนะครับจะดันออกมาทำงาน
อบต4 คนที่นี่ประสงค์จะลงแล้วนะครับศูนย์จะเตรียมเงินไว้ให้แล้วนะครับคนละ500 บาทค่าสมัครถ่ายรูปเสร็จนะครับทำป้ายประชาสัมพันธ์ให้คนละป้ายนะครับจบแล้วมาทำงานร่วมกันนะครับหาเสียงไม่ต้องไปเรียนเล่าเรียนการอะไรกันมากนะครับมาคุยที่นี่แหละวันที่2เลยนโยบายที่ทำอะไรท่านเตรียมจบแล้วจบนะครับท่านนายมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะพักไม่รู้พูดอะไรเนาะพูดไม่รู้เรื่องเลยเนาะบางคนก็จะหลับจริงๆแล้วตอนที่มาถึงนะคะก็อยากให้มีการแนะนำตัวเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ถามตัวว่าเป็นกลุ่มที่มาจากตรงไหนบ้างจริงๆถ้าท่านผู้ใหญ่ทราบว่าเป็นกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะได้ตรงประเด็นที่เขาอยากจะทราบนะคะนี่เรื่องที่2ก็คือตะกี้ยังไม่ได้แนะนำทีมงานของสถาบันวิทยาศึกษาที่เป็นผู้ดำเนินการนะคะวันนี้ที่มาเนี่ยนะคะนอกจากจะเป็นสถาบันอยุธยาศึกษาโดยผอ.พันธิพามารานำมาเนี่ยนะคะเราก็มีรองผู้อำนวยการมาอีก3 คนคุณจะมีรองทำงาน3 คนคนแรกเสื้อเหลืองวันนี้มาสีเหลืองเนี่ยนะคะก็ดร.พรเทพรู้แผนนะคะวานอาจารย์ก็เป็นวิทยากรเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะคนที่2นี่ดร.นริษานันท์เดชจุระนะวันนี้ก็เป็นอะไรดีเขาเรียกว่าอะไรนะไกด์นำทัวร์บนรถมานะคะคนที่3นี่ก็อาจารย์กัญญารัตน์วงศ์โพธกนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของท่องเที่ยวนะคะนอกนั้นก็จะเป็นนักวิชาการเป็นเจ้าหน้าที่ของสถาบันอยุธยาศึกษาที่มาร่วมดำเนินการทีนี้มันก็จะ4 โมงครึ่งแล้วนะคะจริงๆเมื่อกี้ได้ฟังบนรถหลายคนที่มีความรู้แล้วก็คิดว่าเขาคงอยากจะแลกเปลี่ยนสู่กันนะคะแต่ว่าเวลามันน้อยนะคะเรายังจะแนะนำตัวอยู่ไหมคะ ไม่ต้องเหรอฮะแต่จริงแล้วก็อยากให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเหมือนกับที่ท่านผู้ใหญ่บอกนะคะตอนนี้คงหิวกันแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวพอท่านผู้ใหญ่สรุปเสร็จเราเบรกพอเบรกเสร็จปั๊บนี่ก็คือพาเดินดูชุมชนนะคะแล้วก็กลับมาทานอาหารกลางวันแล้วก็จะสรุปงานไปแลกเปลี่ยนตอนนั้นดีกว่านะคะเราจะเสร็จสิ้นบ่าย2 โมงออกจากตรงนี้นะคะก็ไหนๆมาแล้วเนี่ยก็เลยบอกกับพนักงานขับรถว่าพอดูที่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็เลยอยากให้ไปดูสิ่งสำคัญของนครนายกจะพาไปวัดหลวงพ่อปากแดงอีกสักหน่อยนึงแล้วก็ถึงจะกลับนะคะก็ขอบคุณค่ะ